ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกจิตตา .com ก็เลยถูกสร้างขึ้นมาโดยใช้หลักการของ Warren Buffett นะครับว่า buy a wonderful company at a fair price หรือลงทุนในธุรกิจที่ดีในราคาที่เหมาะสมแล้วก็แก้ปัญหา3ประการที่บอกไปแล้วว่าทำให้คนลงทุนไม่ได้ปัญหาประการแรกก็คืออะไรครับอ่านงบการเงินไม่เป็นและไม่รู้ว่าธุรกิจไหนเป็นธุรกิจที่ดีนะครับซึ่งจิตตะเนี่ยก็จะทำการอ่านงบการเงินย้อนหลังประมาณ10 ปีเพื่อดูว่าธุรกิจเนี่ยแข็งแกร่งแค่ไหนแล้วนำมาคำนวณเป็นจิตตะสกอร์ซึ่งจะบอกว่าอย่าง Google เนี่ยเต็ม10นะครับได้ 8.2 ก็คือเป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยมมากแต่บริษัทที่ยอดเยี่ยมอย่างเดียวก็ตัดสินใจลงทุนไม่ได้เพราะว่าเราต้องรู้มูลค่าที่เหมาะสมของธุรกิจด้วยซึ่งนั่นก็คือตัว Fair Price นะครับก็คือจิตตะไลน์นั่นเองจะเห็นว่าตัวเส้นประข้างล่างก็คือจิตตะไลน์ตัวเส้นสีฟ้าคือราคาหุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักวอร์เรนก็คือให้ลงทุนในธุรกิจที่ดีสกอร์เยอะๆในราคาที่เหมาะสมก็คือใกล้ๆเส้นจิตตะไลน์ก็จะเห็นว่าในกรณี Google เนี่ยถ้าเรามาดูตัวอย่างที่แท้จริงเลยก็จะเป็นไงครับอันนี้จะเป็นช่วงก่อนที่จะสปิดหุ้นนะครับก็จะพบว่า Google เป็นธุรกิจที่ดีทุกคนรู้แต่ถ้าเราไปซื้อตอนปี 2007 ที่ราคาประมาณ700แล้วราคาหุ้นจริงๆมูลค่าบริษัทจริงๆอยู่ที่ประมาณ200กว่าต่อหุ้นก็คือซื้อแพงเกินไปประมาณ3เท่ามันจะเหมือนกรณีร้านอาหารนะครับเรารู้ว่าบริษัทเราจะรู้ว่าซื้อร้านอาหารได้สูงสุดประมาณ10 ล้านแต่เพื่อนขาย30 ล้านเป็นไงครับก็แค่ไม่ซื้อก็จบเพราะเรารู้แล้วว่ามันน่าจะมีการลงทุนอื่นที่ดีกว่าที่น่าจะ10 ปีคืนทุนถ้าไปซื้อ30 ล้านก็คือ30 ปีคืนทุนไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อตอนราคาหุ้นแพงกว่าราคาที่เหมาะสมเกินไปเนี่ยถ้าตลาดหุ้นโดยรวมยังดีๆอยู่มีคนมาซื้อต่อจากเราก็จะไม่มีปัญหาอะไรก็เหมือนขายต่อแพงได้แต่ถ้าเกิดความผิดพลาดและตลาดหุ้นเกิดปรับตัวขึ้นมาอย่างในกรณี Google เห็นไหมครับปี 2008 เกิด crisis ราคาหุ้นปรับตัวสู่ราคาที่เหมาะสมเพราะตอนเกิด crisis เนี่ยทุกคนจะไม่อยากทำอะไรครับลงทุนในทรัพย์สินเสี่ยงหรือทรัพย์สินที่มีมูลค่า overprice over value เกินไปราคาหุ้นจะต้องตกมาใกล้มูลค่าที่เหมาะสมแล้วพอตกมาใกล้มูลค่าที่เหมาะสมก็จะเป็นไงครับคนก็พร้อมจะซื้อแล้วเพราะมันเป็นธุรกิจที่ดีก็จะเห็นว่าราคาหุ้น Google ก็ล่วงลงมาประมาณจาก700มาเหลือประมาณเท่าไหร่ครับน่าจะสัก250อย่างเงี้ยก็ล่วงลงมาน่าจะประมาณ 6-70% แบบเนี้ยต่อให้เราซื้อหุ้นดีแต่ซื้อราคาแพงไปเราก็จะเครียดได้เวลาหุ้นตกมาเฮ้ยตกได้ถึง 6-70% แบบเนี้ยถูกไหมครับเราก็อาจจะบางคนก็จะขายไปเครียดแล้วขายไปหุ้นก็ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราดูจาก Google เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า2 อย่างก็คืออะไรครับอย่างแรกสุดที่มีความสัมพันธ์กันเลยก็คือจิตตสกอร์ที่สูงเนี่ยมันพอจะบ่งบอกได้ว่ามูลค่าบริษัทจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือน Google จะเห็นว่าจิตตไลน์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมูลค่าที่เหมาะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่2ก็คือว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อหุ้นไม่ว่าจะจุดใดจุดหนึ่งบนจิตตไลน์ราคาหุ้นก็จะขึ้นไปอยู่ดีโดยที่ไม่เกี่ยวกับราคาหุ้นในตลาดเลยมูลค่าที่เหมาะสมก็จะขึ้นแต่ตลาดมันจะทำให้ขึ้นเกินจริงไปเท่านั้นเองอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นจะเห็นว่าทุกครั้งที่ถ้าเราลงทุนตอนที่ราคาหุ้น Google อยู่ใกล้จิตตไลน์หรือมูลค่าที่เหมาะสมมันจริงๆเนี่ยโอกาสขาดทุนแทบจะไม่มีแล้วถูกไหมครับเพราะหนึ่งก็คืออาจจะเป็นว่า Google เป็นหุ้นมหาชนด้วยเพราะนั้นราคาแทบจะใกล้มูลค่าที่เหมาะสมไม่ได้เพราะทุกคนพร้อมจะซื้อตลอดเวลาอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะรู้ว่าถูกเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือภาพง่ายๆของการแก้ปัญหา2ข้อแรกทำให้เข้าใจง่ายขึ้นไหมครับข้อที่3คืออะไรครับปัญหา tracking เพราะอย่างที่บอกนะครับเราไม่รู้ว่าเราซื้อ Google ไปแล้วเป็นไงมันจะเติบโตขึ้นจริงหรือเปล่าถูกไหมครับจิตตะไลน์จิตตสกอร์จะดีหรือเปล่าในอนาคตนี่คือข้อที่ผิดพลาดมากเวลาที่เราไปซื้อหุ้นตามคนอื่นหรือไปฟังคนอื่นเพราะเราจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะขายหรือเมื่อไหร่ที่ควรขายตัดสินใจเองไม่ได้จิตตะก็เลยแก้ปัญหานี้ขึ้นมานะครับเพราะเราก็รู้ดีว่าการคำนวณจิตตสกอร์จิตตะไลน์ก็คือการใช้ข้อมูลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาเพื่อดูว่าบริษัทเนี้ยปัจจุบันน่าลงทุนหรือเปล่าแต่อนาคตเป็นยังไงเรายังตัดสินใจไม่ได้ก็เลยมีตัวปุ่ม follow ขึ้นมาให้เพื่อที่ว่าอะไรครับถ้าเรา follow หุ้นตัวนี้ไปแล้วเนี่ยทุกครั้งที่งบการเงินออกมาเนี่ยจิตตะก็จะทำการส่งอีเมลและ notification มาบอกเราว่าอ่านงบการเงินใหม่แล้วรวมกับของเดิมเนี่ยย้อนหลังกลับไปเนี่ยปัจจุบันธุรกิจดีขึ้นหรือแย่ลงจิตตะสกอร์เป็นยังไงจิตตะไลน์เป็นยังไงนั่นเองนะครับถ้าเรา
จะดูอันนี้คือ notification นะครับถ้าไปดูอีเมลที่จิตตะส่งให้เนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับอีเมลที่จิตตะส่งให้ก็จะเห็นว่าควอเตอร์ที่แล้วจิตตะสกอร์เป็นไงควอเตอร์นี้จิตตะสกอร์ดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับจิตตะไลน์นี่จะเห็นว่าจะมีเส้นสีเทาอยู่เส้นหนึ่งก็คือควอเตอร์ที่แล้วเนี่ยมูลค่าบริษัทที่เหมาะสมเป็นยังไงและเมื่องบการเงินออกมาควอเตอร์นี้แล้วมูลค่าที่เหมาะสมเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็จะเห็นว่าอย่างหุ้นเนี่ยมูลค่าที่เหมาะสมก็เพิ่มขึ้นและราคามันก็สูงขึ้นกว่ามูลค่าที่เหมาะสมที่เพิ่มขึ้นไปแล้วอันนี้ก็คืออะไรครับคนมองโลกในแง่ดีคิดว่าบริษัทดีเกินกว่าที่ควรจะเป็นแบบนั้นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น3ข้อนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาการลงทุนได้ดีขึ้นแล้วเราก็แค่อะไรครับเลือกบริษัทที่ดีในราคาที่เหมาะสมของปัจจุบันและก็ follow หุ้นไว้และหลังจากนั้นก็ค่อยๆติดตามไปเรื่อยๆถ้าเมื่อไหร่ที่งบการเงินออกแล้วบริษัทยังดีขึ้นจิตตะสกอร์ดีขึ้นจิตตะไลน์สูงขึ้นก็จะไม่จำเป็นจะต้องขายหุ้นเลยเพราะสุดท้ายแล้วราคาหุ้นจะต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆเองถูกไหมครับหรือเรายกตัวอย่างWalmart เนี่ยก็จะเห็นว่าอะไรครับมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆถูกไหมเป็นบริษัทที่ดีทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ทีนี้สิ่งที่คนสงสัยคือแล้วบางทีมันถึงจุดอิ่มตัวหรือยังหรือทำอะไรอย่างที่บอกนะครับคีย์หลักอันหนึ่งที่เราต้องรู้เรื่องก็คือเรื่องของเงินเฟ้อว่าสุดท้ายแล้ว Walmart เนี่ยขายสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวนมากโดยเป็นตัวแทนขายด้วยครับและในช่วงหลาย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยวอลมาร์ทก็มีเป็นน่าจะเป็นหมื่นสาขาในอเมริกาซึ่งแน่นมากแล้วแต่เขาก็ยังทำกำไรได้สูงขึ้นเพราะอะไรเพราะเงินเฟ้อนั่นเองว่าสุดท้ายสินค้าที่ขายในวอลมาร์ททุกปีมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆราคาเพิ่มขึ้นวอลมาร์ทได้ค่าฝากขายเท่าเดิมกำไรเขาก็สูงขึ้นแบบนี้ก็จะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่วอร์เรนก็บอกว่ามันไม่เคยต้องขายเลยได้ช่วยชีวิตเพราะสุดท้ายแล้วกำไรจะเพิ่มขึ้นแล้วราคาหุ้นก็เพิ่มขึ้นตามแล้วก็อย่างนี้จะเห็นว่าอะไรครับข้อหนึ่งที่คนในตลาดหุ้นเป็นกันเยอะมากคือซื้อหุ้นแล้วราคาหุ้นไม่ขึ้นแล้วจะอึดอัดแต่ความจริงแล้วถ้าตามหลักการลงทุนจริงๆราคาหุ้นอย่างที่บอกแทบไม่ได้เกี่ยวกับการตัดสินใจลงทุนซื้อหุ้นเสร็จแล้วเนี่ยอย่าไปมองราคาหุ้นให้มองว่ามูลค่าที่เหมาะสมมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าถ้าซื้อไปแล้วมูลค่าที่เหมาะสมเพิ่มขึ้นราคาหุ้นอยู่ที่เดิมนั่นหมายความว่าเราควรจะซื้อเพิ่มขึ้นเพราะเรากำลังจะได้ของที่ดีขึ้นในราคาเท่าเดิมเรื่อยๆนั่นเองเนี่ยจะเห็นว่า Walmart เป็นไงครับในช่วงแต่2009ส่วนของ2011 2012เนี่ยมูลค่าที่เหมาะสมก็เพิ่มขึ้นแต่ราคาหุ้นยังวิ่งอยู่ใกล้ที่เดิมแล้วสุดท้ายแล้ววันหนึ่งมันก็จะต้องกลับมาเจอกันเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นตัวไหนสุดท้ายแล้วผลประกอบการกับราคาหุ้นจะไปทิศทางเดียวกันแม้ว่าบางช่วงอาจจะไม่สัมพันธ์กันแต่นั่นก็คือสิ่งที่เราหาโอกาสได้นั่นเองในการลงทุนตัวอย่าง Starbucks เนี่ยเอาขึ้นมาเพื่อเห็นว่าถ้าเราลงทุนตามหลักการแบบนี้ของ Warren Buffett เนี่ยเราจะไม่ต้องห่วงเลยว่าวันรุ่งขึ้นตลาดหุ้นจะล่มสลายหรืออะไรก็ตามหรือจะเกิดไครซิสอะไรก็ตามเพราะว่าถ้าเรายึดมั่นว่าเราลงทุนในธุรกิจที่ดีและในราคาที่เหมาะสมด้วยตลาดหุ้นจะตกยังไงก็ตามหุ้นที่ดีจะตกต่ำกว่าราคาที่เหมาะสมมากไม่ได้เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น Google Walmart อะไรพวกนี้จะเห็นว่าช่วง 2008 ที่หุ้นตกกันระนาวเนี่ยเขาก็จะต่ำกว่าราคาที่เหมาะสมมากไม่ได้ถูกป่ะครับStarbucks ก็เหมือนกันแต่คนส่วนมากจะเจ็บตอนตลาดหุ้นเกิดวิกฤตเพราะว่าอะไรครับเพราะก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยราคาหุ้นส่วนมากจะแพงเกินไปอยู่แล้วพอเกิดวิกฤตต่อให้เป็นหุ้นที่พื้นฐานดีมากราคาหุ้นก็สามารถร่วงลงได้ 6-70% เพราะตอนนั้นราคาแพงเกินไปแต่ถ้าทุกช่วงไหนก็ตามที่เราลงทุนเนี่ยเราลงทุนตอนมันราคาเหมาะสมอยู่แล้วต่อให้เกิดวิกฤตก็จะเห็นว่า 2008 ก็จะลงมากไม่ได้แล้วพอลงเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็ขึ้นกลับมาเลยเท่านั้นเองก็เหมือน Starbucks ที่คนรู้จักทั่วโลกอยู่แล้วแบบนี้ครับพอช่วงวิกฤตคนเทขายปุ๊บแล้วก็สุดท้ายรู้ว่ายังไงคนก็ต้องกิน Starbucks ต่อไปราคาหุ้นก็กลับมาขึ้นมูลค่าที่เหมาะสมก็เพิ่มขึ้นเท่านั้นเองใช่ไหมครับกิน Starbucks อยู่ใช่เท่านั้นเองหรือชิปโพเล่เนี่ยชิปโพเล่ก็จะเป็นแฟรนไชส์ร้านอาหารเม็กซิกันที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเนี่ยครับช่วงปี 2007 จริงๆตอนนั้นราคาเขาก็สูงกว่าราคาที่เหมาะสมไปประมาณ 5-60% เหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายพอ 2008 ก็ร่วงลงมาถ้าไม่เกิดวิกฤต 2008 ราคาหุ้นก็น่าจะอยู่เหนือเส้นไปตลอดแต่พอ 2008 ปุ๊บก็เลยเป็นโอกาสที่ดีในการลงทุนว่ามันตกมาใกล้ราคาที่เหมาะสมแล้วหลังจาก 2008 แล้วเป็นไงครับถ้าเราอ่านงบการเงินดูเราก็จะรู้ว่าธุรกิจเขายังโตขึ้นประมาณปีละ 20% อยู่แล้วขยายสาขาเร็วมากแบบเนี้ย
เราก็สามารถลงตั้งแต่2008 2009แล้วก็ถือต่อมาได้เรื่อยๆราคาหุ้นสุดท้ายก็ขึ้นสูงขึ้นเองแต่ตอนนี้ก็อาจจะเกินจริงไปนิดนึงนะครับดูตรงนี้นิดนึงตัวนี้ก็คือเป็นอีกตัวที่สำคัญนะครับเป็นตัวที่ใช้บอกว่าปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยถูกหรือแพงกว่าราคาที่เหมาะสมเท่าไหร่ก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็น upside gain หรือ downside risk ถ้าเป็นแบบนี้ก็หมายความว่าอะไรครับราคาหุ้นอยู่เหนือจิตตะลายไปเยอะมากแล้วถ้าเราซื้อหุ้นที่ราคานี้ถ้าตลาดหุ้นเกิดอะไรขึ้นแล้วราคาหุ้นปรับตัวเข้าสู่ราคาที่เหมาะสมเรามีโอกาสขาดทุนได้ประมาณ 61% ของเงินต้นแบบเนี้ยถ้าเป็น Starbucks เนี่ยก็แพงไป 38% Walmart ก็หมายความว่าถ้าราคาเข้าไปสู่ราคาที่เหมาะสมเราจะได้กำไรประมาณ 2% แต่ว่าเคสนี้ก็จะเป็นเคสเหมือนตัวที่บอกตัวพวก Fastenal หรือว่าตัว Sherwin Williams ถ้าเรามองระยะยาวคืออะไรครับถ้าเราซื้อ Walmart ในราคาเนี้ยมี discount อยู่ 2% แล้วหลังจากนี้หมายความว่าอีก10 ปีมีโอกาสคืนทุนและได้กำไรหลังจากนั้นไปเรื่อยๆอีกทุกปีในฐานะเจ้าของบริษัทเพราะสุดท้ายแล้วจิตตะลายมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆก็จะยิ่งกำไรหลายเด้งเท่านั้นเองมันจะไม่ใช่แค่ 2% เหมือนที่เห็นนะครับถ้าเรานับภาพยาวๆไปอีกเรื่อยๆว่าธุรกิจจะโตขึ้นประมาณ 5-10% ต่อปีมูลค่าที่เหมาะสมก็จะวิ่งไป 5-10% ต่อปีด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆเองหรือไปตู้ทุกคนก็คงรู้ดีไปตู้ตอนนั้นช่วงหุ้นขึ้นเยอะๆเป็นเพราะอะไรครับ2009 ก็เป็นเพราะว่า Google ถอนตัวจากตลาดจีนใช่ไหมครับแล้วหุ้นไปตู้ก็พีคเลยเหมือนเป็นเจ้าตลาดอยู่เจ้าเดียวเพื่อนผมเคยไปซื้อไปตู้แถวนี้แล้วก็จะงงว่าเฮ้ยทำไมซื้อหุ้นที่ดีงบการเงินออกมาอ่านข่าวเขาบอกว่ากำไรโต 20-30% ทำไมราคาหุ้นมันอยู่ที่เดิมตลอดนั่นเป็นเพราะว่าเขาซื้อสูงเกินไปตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นราคาหุ้นมันก็จะวิ่งมากไม่ได้เพราะมันรวมมูลค่าอนาคตไปเยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คืออะไรครับถ้าเราจะซื้อหุ้นที่สูงเกินกว่ามูลค่าเนี่ยการถือยาวไม่ใช่เรื่องที่ดีมันควรจะกำไรแล้วขายเพราะว่าสุดท้ายถือยาวไปมันจะต้องวิ่งกลับมาที่เดิมอยู่ดีนะครับเพราะนั้นถ้าจะถือยาวเนี่ยพยายามอดทนรอซื้อหุ้นที่ดีตอนที่มันใกล้มูลค่าที่เหมาะสมก็จะเพียงพอแล้วก็จะแทบไม่ขาดทุนแล้วนะครับหรือภาพตัวนี้ครับหุ้น GMCR นะครับ Keurig Green Mountain เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดของสิ่งที่เรียกว่า Mr. Market ที่ Warren Buffett ชอบยกตัวอย่างมาสอนนะครับก็คืออะไรครับนี่คือ Mr. Market Mr. Market เขาบอกว่าเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจของเราซึ่งเป็นคน2 บุคลิกนะครับจะคุ้มดีคุ้มร้ายคืออารมณ์ดีมากกับเศร้ามากเมื่อไหร่ที่เขาอารมณ์ดีมากเขาก็จะรู้สึกว่าธุรกิจมันน่าจะขยายตัวได้ดีเขาก็จะมาขอซื้อหุ้นหรือขายหุ้นของเขาให้เราในราคาที่มันแพงมากเพราะเขามองว่าโลกนี้สดใสมากกับธุรกิจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามองโลกในแง่ร้ายก็มองว่าพรุ่งนี้ธุรกิจเจ๊งแน่เขาก็จะมาขอซื้อหุ้นจากเราในราคาถูกหรือจะขายหุ้นเขาให้เราในราคาถูกนะครับซึ่งคนส่วนมากที่ไม่มีความรู้แล้วเข้าไปในตลาดหุ้นก็จะอะไรครับหวั่นไหวกับราคาที่มิสเตอร์มาร์เก็ตมาบอกเราทุกวันว่าวันนี้หุ้น10 บาทวันนี้หุ้น2 บาทเราก็จะตื่นเต้นตกใจไปแต่เบน เกแฮมซึ่งเป็นอาจารย์บัฟเฟตต์ที่เป็นคนคิดเรื่องมิสเตอร์มาร์เก็ตก็เลยบอกว่าหน้าที่ของนักลงทุนผู้ชาญฉลาดก็คือรู้ให้ได้ว่าความสมเหตุสมผลอยู่ที่ไหนมูลค่าที่เหมาะสมเป็นเท่าไหร่แล้วหาประโยชน์การทำกำไรจากมิสเตอร์มาร์เก็ตนะครับนี่ก็คือสิ่งที่วอร์เรนพูดอีกอย่างก็คืออะไรครับซื้อเมื่อคนอื่นกลัวแล้วก็ขายเมื่อคนอื่นโลภมันก็จะจบอย่าง Green Mountain เนี่ยมันจะเป็นขายเครื่องชงกาแฟที่ขายดีมากในอเมริกาแล้วก็ขายเครื่องชงกาแฟที่ไม่แพงมากหลังจากนั้นรายได้ก็จะมาจากคนที่ต้องไปเอา Instant Cup ของเขามาชงเครื่องชงกาแฟเขาซึ่งกาแฟมันเป็นเครื่องดื่มย่อยขายอันดับ 1อยู่แล้วแบบเนี้ยตอนที่คนซื้อเครื่องชงกาแฟเยอะคนก็จะคิดว่าบริษัทนี้น่าจะกำไรแหลกลานในอนาคตแต่ราคาหุ้นมันก็จะวิ่งขึ้นไปสูงเกินจริงเพราะคนมองโลกในแง่ดีจัดถูกไหมครับเป็นของแปลกใหม่แต่พอทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิดรวมทั้งอาจจะมีเรื่องอะไรอย่างปี2021ก็จะเป็นเรื่องของยูโรโซนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยพวกนี้คนก็เริ่มกลัวกันแล้วก็ขายไปแล้วก็ตกลงมาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงอีกสักพักมันก็กลับขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาทั้งที่จริงๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะเห็นว่าอะไรครับธุรกิจเขาก็ดำเนินการเป็นปกตินะครับยอดขายเขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆกำไรก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมูลค่าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าคนโลภและคนกลัวเกินเหตุอย่างเงี้ยหุ้นที่เป็นแบบนี้ก็เราสามารถทำกำไรจากมันได้เยอะเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างเคลียร์นะครับภาพนี้ทำให้เห็นข้อดีของจิตตะอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราไปอ่านหนังสือการลงทุนแนวนี้แนว VI มาหลายๆเล่มเนี่ยจะพบว่าอ่านจบแล้วเราก็ยังลงทุนไม่ได้
จนกว่าเราจะอ่านงบการเงินแล้วอยู่ในตลาดสัก 2-3 ปีที่ทำให้เราพอเห็นภาพว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ยสุดท้ายแล้วจริงๆราคาหุ้นมันขึ้นไปกับผลประกอบการจริงๆแล้วเราสามารถรู้ว่าเราจะรอได้นานแค่ไหนหรือฉวยโอกาสจากความผิดพลาดในตลาดได้แค่ไหนเท่านั้นเองนะครับแต่พอจิตตะเอามาปุ๊บเราจะเห็นได้ชัดว่าไม่ว่าจะดูหุ้นตัวไหนเนี่ยเราจะค้นพบ1ก็คือราคาหุ้นกับจิตตะไลน์ต้องไปด้วยกัน2ก็คือเราจะเห็นความไม่สมเหตุสมผลในหลายๆหุ้นว่าบางทีมันก็สูงหรือต่ำกว่ามูลค่าที่เหมาะสมจริงๆซึ่งเราหาประโยชน์จากตรงนี้ได้นั่นเองภาพนี้ก็เป็นภาพที่สำคัญนะครับสไลด์นี้เอาขึ้นมาด้วยเหตุผลหลายประการนะครับอย่างแรกสุดนี่เป็นธนาคารในอเมริกาทั้งหมดถูกไหมครับสถาบันการเงินมี Wells Fargo Bank of America Citibank นะครับธนาคารไหนดีสุดครับ Wells Fargo เพราะอะไรครับเพราะบัฟเฟตถือหุ้นใหญ่จิตตะสกอร์สูงด้วยแต่จะบอกว่าอะไรครับเอาภาพนี้บอกว่าการซื้อทรัพย์สินที่ดีเนี่ยจะทำให้โอกาสขาดทุนถาวรของเราน้อยมากตัวอย่าง3อันเนี่ยจะเห็นว่า Wells Fargo เป็นไงครับเป็นหุ้นตัวเดียวที่ได้รับผลกระทบจาก 2008 เห็นไหมครับทุกคนร่วงหมดแต่ Wells Fargo เนี่ยปัจจุบันมูลค่าที่เหมาะสมคือจิตตะไลน์กับราคาหุ้นเนี่ยกลับขึ้นมาสูงกว่าปี 2007 แล้วเพราะสุดท้ายธุรกิจเขาค่อนข้างดีและคอนเซอร์เวทีฟมากไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากหนี้เสียซับไพรม์เท่าไหร่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งธุรกิจก็กลับมาดีเหมือนเดิมราคาหุ้นก็กลับมาเราจะไม่ขาดทุนถาวรถูกครับอย่างมากแค่เสียโอกาสการลงทุนสักเล็กน้อยแต่ถ้าเป็น Bank of America หรือ Citibank เป็นไงครับปัจจุบันราคาหุ้นยังขึ้นไปไม่ถึงครึ่งหนึ่งของช่วงปี 2007-2008 เลยด้วยซ้ำแบบเนี้ยเราก็จะมีโอกาสขาดทุนถาวรหรือเป็นความเครียดสะสมได้มากเห็นพอร์ตทีไรก็เจ็บใจทุกทีถูกไหมครับอย่างที่2จะเห็นว่าอะไรครับณปี 2007 มูลค่าที่เหมาะสมของทั้ง3ธนาคารมันร่วงลงหมดแล้วถูกไหมครับจิตตะไลน์ร่วงลงหมดหรือจริงๆถ้าไปดู2007จริงๆเนี่ยธุรกิจไฟแนนซ์ในอเมริกาหลายๆแห่งค่อนข้างแย่แล้วมูลค่าคุณภาพอะไรเริ่มตกลงเพราะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราประเมินทุกอย่างเป็นเนี่ยตามตรรกะแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะซื้อหุ้นไฟแนนซ์ตั้งแต่ปี 2007 อยู่แล้วถูกป่ะครับถ้าเราไปดูหุ้นตัวอื่นที่ไม่ได้อยู่ไฟแนนซ์เป็นไงครับ 2007-89 พวกเนี้ยจิตตะไลน์ก็ขึ้นหมดเลยเห็นไหมครับส่วนมากแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปเสี่ยงซื้อไฟแนนซ์ที่อะไรครับตกหนักๆอย่าง Citibank นี่ร่วงหนักเลยตั้งแต่ 2007 Bank of America ก็ร่วงหนักอย่าง Wells Fargo มันร่วงหนักๆปี 2008 แบบเนี้ยหรือถ้าเราถือหุ้นทั้ง3ตัวตั้งแต่ปี 2007 เนี่ยก็ควรจะขายตั้งแต่ 2007 แล้วไม่ควรจะต้องมาตายตอน 2008 ที่ตกหนักมากๆเพราะธุรกิจมันเริ่มแย่แล้วแบบนี้เพราะนั้นเงินลงทุนเราก็ควรจะอยู่ในหุ้นที่ดีที่มูลค่ากำลังเพิ่มขึ้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่มั่นใจว่ามูลค่ากำลังเพิ่มขึ้นเช่นจิตตะไลน์มันกำลังร่วงลงเนี่ยแล้วเราไปเห็นการลงทุนอื่นที่มั่นใจได้มากกว่าก็อาจจะปรับพอร์ตได้ซึ่งจะเห็นว่าการปรับพอร์ตทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวกับกำไรขาดทุนในหุ้นแต่ละตัวเลยมันคือเหตุผลทางธุรกิจล้วนๆอย่างเดียวนะครับอีกเรื่องที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของการคัทลอสบางคนมีปัญหาการคัทลอสเพราะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะคัทไม่คัทหรือเสียดายหรืออะไรก็ตามถูกไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยมองข้ามเรื่องราคาไปอีกแล้วนะครับการคัทลอสจริงๆแล้วอย่างแรกที่ต้องรู้ก็คือว่าต่อให้เราเคยลงทุนไป1,000,000แล้วตอนนี้มันขาดทุน 50% เหลือ 500,000 เนี่ยตอนณปัจจุบันเงินต้นคือ 500,000 เท่านั้นถูกป่ะครับเพราะนั้นคำถามถัดมาก็คือในเมื่อเงินต้นอยู่ 500,000 เท่ากันแล้วเนี่ยมันต้องอยู่ที่ไหนถึงจะได้1,000,000กลับมาเร็วที่สุดถ้ามันอยู่หุ้นเดิมต่อไปเราเดาออกไหมหรือคาดการออกไหมว่าอีกกี่ปีมันถึงจะได้กลับมาที่1 ล้านถ้าตอบไม่ได้เราก็ไม่ควรจะถือหุ้นนั้นอยู่แล้วก็ควรจะต้องไปอยู่ที่อื่นที่มันน่าจะได้กลับมาที่1 ล้านภายใน5 ปีหรือ10 ปีแบบนี้ก็ยังรู้แต่ถ้าเราตอบได้ว่าถ้าเงินอยู่ที่เดิม 500,000 น่าจะกลับขึ้นมาที่ประมาณ1 ล้านได้ในเวลาประมาณ7 ปีถูกไหมครับแล้วเราไปเปรียบเทียบกับเวลาลงทุนอื่นว่าถ้าไปลง 500,000 วันนี้น่าจะกลับมา1 ล้านได้ภายในเวลา 4-5 ปีอย่างเงี้ยเราก็ควรจะโยกเงินลงทุนไปลงตัวนั้นนะครับมันก็เหมือนคัทลอสไปแต่สุดท้ายมันไม่เกี่ยวกับคัทลอสเพราะเงินต้นมันคือ 500,000 อยู่แล้วอยู่ที่ว่าไปอยู่ที่ไหนเท่านั้นเองที่ดีที่สุดอย่าไปอิงกับเรื่องเก่าๆนะครับเพราะถ้าสมมติอย่าง BlackBerry เมื่อกี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งถ้าเราตัดสินใจคัทลอสไม่ได้แล้วเป็นไงครับถือไปราคามันก็ร่วงลงเรื่อยๆอยู่ดีมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเพราะเราคาดการไม่ออกเลยว่าแล้ว BlackBerry มันจะกลับมาทำกำไรหรือจะทำยอดขายเหมือนเดิมได้เมื่อไหร่แบบนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้ก็อธิบายหลายสิ่งอย่างได้ทั้งหมดนะครับ
ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของคำถามแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายคำถามทั้ง4ข้อเนี่ยให้ทุกคนรู้และรับทราบก็จะเป็นข้อที่สำคัญนะครับว่าคำนวณจิตตสกอร์ยังไงจิตตลายยังไงอะไรพวกนี้แล้วก็เปิดให้ทุกคนถามในสิ่งที่สงสัยซึ่งก็จะเป็นหลักการลงทุนทั้งหมดนั่นเองนะครับคำถามแรกก็เป็นคำถามที่ทุกคนน่าจะสงสัยอยู่แล้วว่าแล้วเวลาอ่านงบการเงินแล้วเราคำนวณจิตตสกอร์มาได้ยังไงบ้างถึงประเมินได้ว่าธุรกิจนี้คุณภาพดีหรือไม่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอยกตัวอย่างหุ้นตัวหนึ่งก็คือหุ้นโรลลินซึ่งได้จิตตสกอร์สูงสุดนะครับก็จะได้เข้าใจว่านี่คือธุรกิจที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งในจิตตะเองเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูเราจะเห็นว่ามีตัว financial งบการเงินย้อนหลังให้เยอะอยู่แล้วถูกไหมครับนี่ทั้งรายควอเตอร์แล้วก็เป็นรายปีนะครับทั้ง3งบแต่ว่าถ้าอยากดูให้ง่ายซึ่งในที่นี้ผมก็จะใช้ตัวเลขที่เรียงมาง่ายๆแล้วมาให้ดูก็คืออยู่ในหน้า fact sheet ซึ่งในหน้า fact sheet เนี่ยจะเห็นว่าจะคล้ายๆกับตัว value line ที่ผมใช้หรือ Warren Buffett ใช้อยู่แล้วเพราะเป็นตัวเลขสำคัญทางการเงินทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างที่จิตตะคำนวณหรือเปล่านะครับแล้วก็หลักการลงทุนเป็นเหมือนที่เราเรียนรู้ไปหรือเปล่าอย่างแรกที่สุดเลยเนี่ยในหน้า fact sheet อยากให้ดูข้างบนก่อนนะครับตัว high low เนี่ยตัว high low นี่เป็นไงครับก็คือเป็นตัวบอกว่าราคาหุ้นสูงสุดต่ำสุดในแต่ละปีเท่าไหร่เพราะนั้นตามทฤษฎีถ้าเราทำจริงๆก็คืออะไรครับราคาหุ้นมันจะมีราคาสูงต่ำทุกปีอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นหุ้นที่ดีจะเป็นไงครับราคาสูงสุดก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆราคาต่ำสุดก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วในตลาดหุ้นเนี่ยส่วนมากคนจะคำนวณราคาหุ้นตามอะไรครับกำไรต่อหุ้นคูณกับ PE เพราะนั้นถ้าทุกปีมันมี PE สูงต่ำอยู่แล้วก็จะเป็นเรื่องของตลาดหุ้นแต่ถ้าตัว E คือ earning ยังสูงอยู่สม่ำเสมอเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่บอกครับราคาสูงสุดก็จะเพิ่มขึ้นราคาต่ำสุดก็จะเพิ่มขึ้นถ้าอย่าง rolling ก็จะเห็นได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยราคาสูงสุดอยู่ประมาณ10เหรียญนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นจนปัจจุบันอยู่31เหรียญราคาต่ำสุดก็อยู่ประมาณ8เหรียญแล้วก็มีเพิ่มมีลดลงนิดนึงแต่ระยะยาวก็เพิ่มขึ้นจนมา27เหรียญก็คือไม่ว่าจะเป็นราคาสูงสุดหรือต่ำสุดก็เพิ่มขึ้นประมาณ3เท่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัวอย่างหุ้นที่ดีที่เราคาดการได้ชัวร์ๆว่ายังไงราคาก็ต้องขึ้นนะครับเพราะนั้นเรามาดูตรงนี้ครับนี่คือตัวเลขทางการเงินทั้งหมดอย่างแรกที่สุดเนี่ยเวลาเราจะดูว่าบริษัทดีไม่ดีเนี่ยเราลืมเรื่องตลาดหุ้นกลับไปก่อนอีกแล้วดูว่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆหรือเราจะลงทุนกับเพื่อนเนี่ยสิ่งหรือตัวเลขทางการเงินอะไรที่เราคิดว่าสำคัญและต้องดูบ้างครับมันก็จะเป็นตัวเลขหลักในการคำนวณจิตตสกอร์อยู่แล้วอย่างแรกสุดคืออะไรครับชัดเจนว่างบการเงินมี3งบใช่ไหมก็มีกำไรขาดทุนมีตัวงบแสดงฐานะทางการเงินหรืองบดุลแล้วก็งบกระแสเงินสดซึ่งงบที่สำคัญมากอย่างแรกคือตัวกำไรขาดทุนเพราะว่าถ้าบริษัทขาดทุนอีก2งบจะไม่ดีแน่นอนถูกไหมครับเพราะบริษัทก็จะมีแต่หนี้สินเงินสดก็ไม่คล่องตัวนะครับเพราะนั้นอย่างแรกที่สุดต้องดูก่อนว่ากำไรแค่ไหนนะครับแต่ก่อนกำไรก็ต้องดูอะไรก่อนครับรายได้เพราะว่าอะไรครับธุรกิจที่ดีจริงๆเนี่ยเงินอย่างแรกที่ควรเข้าบริษัทก็คือยอดขายสินค้าบริการที่เพิ่มขึ้นเพื่อเป็นตัวบอกว่าธุรกิจนี้สามารถขยายไปได้เรื่อยหรือสามารถขึ้นราคาสินค้าได้หรือเป็นที่ต้องการของตลาดถูกไหมครับถ้าอยู่ๆรายได้ลดลงเรื่อยๆแต่กำไรโตขึ้นแบบนี้ก็อนาคตแนวโน้มดูไม่ดีเพราะวันหนึ่งกำไรก็อาจจะสะดุดเพราะนั่นคือเขากำลังทำกำไรจากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่กำไรที่แท้จริงที่มาจากรายได้เช่นไปลดต้นทุนหรือไปคัดมาร์จิ้นคือเอาสินค้าที่ขายแล้วกำไรต่ำออกไปเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งก็จะถึงจุดหนึ่งที่มันจะสะดุดเท่านั้นเองเพราะนั้นอย่างแรกสุดต้องดูว่ากำไรเติบโตขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าไม่ใช่นะครับรายได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าอย่างตัวโรลลินเนี่ยจะเห็นได้ว่าเผื่อใครสงสัยครับโรลลินมันเป็นบริษัทกำจัดปลวกนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกสโลแกนเขาที่อยู่ใน annual report ที่ทำให้นักลงทุนสบายใจก็คืออะไรครับเศรษฐกิจจะดีจะแย่ปลวกก็กินบ้านของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรรายได้เขาก็เลยไม่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจใดๆทั้งสิ้นธุรกิจแข็งมากเพราะนั้นเราไปดูเนี่ยจะเห็นว่ารายได้เขาเพิ่มขึ้นจาก859ล้านเป็น895เป็น1,021 1,074 1,137 1,205 1,271 1,337เพราะนั้นเราก็จะเดาได้ระดับแม่นยำประมาณ 90% อยู่แล้วว่าอะไรครับอีก 5-10 ปีข้างหน้ารายได้เขาก็ต้องโตขึ้นอยู่ดี
เพราะฉะนั้นพอมาลองดูที่กำไรบ้างเป็นไงครับกำไรโตขึ้นจาก58ล้านเป็น65 69 84 90 101 111 123กำไรก็โตขึ้นทุกปีจะเห็นว่าทั้งรายได้และกำไรเนี่ยผ่านช่วง 2008-2009 มาด้วยซ้ำซึ่งเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตคนจะไม่ค่อยอยากใช้ตังค์กันแต่ธุรกิจเขาก็ยังเอาตัวรอดและไม่มีปีไหนที่แย่ลงเลยมีแต่ดีขึ้นมากหรือน้อยเท่านั้นเองเพราะนั้นแบบนี้เราก็เดาได้ค่อนข้างแม่นยำอีกแล้วว่าอะไรครับอีก 5-10 ปีข้างหน้าไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นบริษัทนี้ก็น่าจะทำกำไรเติบโตขึ้นได้เท่านั้นเองเพราะนั้นถ้าตรงเนี้ยเราวัดมาแล้วว่ารายได้เพิ่มกำไรเพิ่มมันก็ทำให้พออุ่นใจได้ระดับหนึ่งว่าอะไรครับราคาหุ้นต้องเพิ่มนะครับนี่คือสิ่งสำคัญหลังจากนั้นเวลาอ่านงบเนี่ยเอามาเพื่อตัดสินใจเพื่อซัพพอร์ตเองว่าสุดท้ายแล้วรายได้และกำไรจะเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับเพราะนั้นพอดูตรงนี้แล้วอันสำคัญถัดมาที่ควรจะดูก็คือตัวนี้ครับธุรกิจที่ดีตัว margin หรือในที่นี้ใช้ operating margin เนี่ยก็ควรจะคงที่หรือเพิ่มขึ้นมันเป็นตัวที่บอกว่าสมมติว่ามีรายได้100กำไรประมาณ11ถูกไหมครับปัจจุบันรายได้100กำไร14เพราะฉะนั้นหมายความว่าธุรกิจสามารถลดต้นทุนได้ดีถูกไหมครับหรือว่ามี economy of scale คือยิ่งขยายธุรกิจยิ่งประหยัดลงเรื่อยๆนะครับเช่นในที่นี้อาจจะเป็นไปได้ว่ายิ่งขยายธุรกิจเป็นไงครับวัตถุดิบในการซื้อก็จะถูกลงซื้อวัตถุดิบมาทำน้ำยากำจัดปลวกหรือว่าต้นทุนในการเทรนนิ่งพนักงานในการไปเซอร์วิสก็จะต่อหน่วยก็จะถูกลงเพราะว่าสร้างตัวฟิกคอร์สสร้างรูปแบบจำลองการกำจัดปลวกหลายๆแบบไว้แล้วพนักงานก็มาเทรนก็จะถูกลงเรื่อยๆเพราะนั้นนี่ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีว่าอะไรครับ entry of barrier จะสูงมากคือคู่แข่งอยู่ๆจะมาเปิดแข่งกับโรลลิ่งในวันนี้จะยากเพราะสุดท้ายแล้วต้นทุนในการดำเนินงานจะสูงกว่าแล้วถ้าการกำจัดปลวกเนี่ยคนหนึ่งก็คือดูที่เซอร์วิสอยู่แล้ว2ก็คือต้องดูที่ราคาว่ามันต้องไม่แพงมากกว่าที่อื่นถูกไหมครับซึ่งถ้าโรลลิ่งทำได้ทั้งเซอร์วิสดีแล้วก็ราคาถูกกว่าที่อื่นคนก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปใช้ที่อื่นเลยเท่านั้นเองเพราะนั้นอันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขหลักง่ายๆเวลาเราดูธุรกิจ3ตัวนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนและดีแล้วถูกไหมครับนี่ก็คือตัวเรื่องของงบกำไรขาดทุนถัดมาเราก็ต้องมาดูว่าแล้วรายได้และกำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยั่งยืนแค่ไหนมีความเสี่ยงใดหรือเปล่าก็ไปดูเพิ่มขึ้นที่งบแสดงฐานะทางการเงินเพื่อดูว่าถ้าบริษัทโตดีมากแต่ว่ากู้หนี้มาเยอะก็ไม่ดีถูกป่ะครับเพราะนั้นอย่างบริษัทโรลลิ่งเนี่ยจะเห็นว่าอะไรครับหนี้สถาบันการเงินหรือหนี้เงินกู้ระยะยาวเนี่ยแทบไม่มีเลย8ปีที่ผ่านมามีหนี้อยู่1ล้านปัจจุบันใช้หมดแล้วมีกำไรอยู่100 กว่าล้านไม่มีหนี้เลยแบบนี้ต่อให้เกิดอะไรขึ้นเกิดวิกฤตหรือบริษัททำรายได้ไม่ได้เลยสักปีหนึ่งบริษัทก็ยังอยู่รอดถูกครับแบงก์ก็เกิดอะไรขึ้นก็อยากจะปล่อยกู้อยู่แล้วแบบนี้ก็จะสบายทำให้ชัวร์ได้ว่ากำไรที่เกิดขึ้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในระยะเวลาอันสั้นแน่นอนนะครับถัดมาก็คือตัวนี้ shareholder equity ก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นซึ่งโดยมากแล้วหลังจากธุรกิจดำเนินการไปเนี่ยมันก็จะคืออะไรครับกำไรสะสมของบริษัทเป็นหลักอย่างในที่นี้เราก็จะเห็นว่า Rolling เนี่ยทำธุรกิจแล้วมีกำไรแล้วเก็บเข้าไปบริษัทเรื่อยๆเหมือนเป็นทรัพย์สินในบริษัทถูกไหมครับจาก200 กว่าล้านจนเป็น400 กว่าล้านเป็นทรัพย์สินที่เป็นส่วนของผู้ถือหุ้นเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่ามันก็เหมือนคนที่ขยันทำงานแล้วก็เก็บเงินทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆสุดท้ายเงินจำนวนนี้หรือทรัพย์สินจำนวนนี้กำไรสะสมจำนวนนี้เจ้าของบริษัทหรือผู้บริหารก็สามารถเอาไปลงทุนอย่างอื่นเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่านี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีของธุรกิจที่ดีขึ้นถัดมาก็คือตัว return on share equity อันนี้อาจจะยากหน่อยสำหรับคนที่ไม่เคยลงทุนตัวนี้เนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์จะชอบมากเพราะเป็นตัวที่บอกว่าธุรกิจนี้จะทำเงินให้เขาได้มากน้อยแค่ไหน return on equity หมายความว่าผลตอบแทนของเงินลงทุนของผู้ถือหุ้นเนี่ยจะเติบโตขึ้นเยอะแค่ไหนถ้ามองอธิบายง่ายก็คือสมมุติว่าณวันนี้บริษัทโรลลิ่งไม่มีตัวตนอยู่จริงแล้วเราไปจ้างผู้บริหารชุดเดิมเนี่ยมาเปิดบริษัทนี้อีกครั้งหนึ่งโรลลิ่งเปิดบริษัทกำจัดปลวกลงทุนไป1ล้านเนี่ยเขาจะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่ถูกไหมครับอันนี้ลงไป1ล้านก็ได้ประมาณ 270,000 ก็คือ 27% ของเงินลงทุนหรือว่าถ้าเราซื้อใน book value คือราคาเท่ากับตอนเปิดบริษัทแบบนี้เท่ากับราคาที่เจ้าของซื้อตอนต้นจริงๆเนี่ยเราก็จะได้กำไรทบต้นประมาณเท่านี้เปอร์เซ็นต์เลยนี่คือผลตอบแทนของเงินลงทุนเพราะนั้นยิ่งสูงก็ยิ่งดี
ถูกไหมครับวอร์เรนก็ชอบมากแล้วก็วอร์เรนเขาก็จะลงทุนในธุรกิจที่มี ROE เกิน 12% เท่านั้นเป็นหลักเพราะว่าค่าเฉลี่ยของบริษัททั่วอเมริกา ROE อยู่ที่ประมาณ 12% เพราะนั้นถ้าดีกว่าแสดงว่าธุรกิจต้องมีความสามารถในการแข่งขันอะไรบางอย่างที่ดีกว่าและก็ทำผลตอบแทนการลงทุนให้เขาได้ดีกว่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนต้นนะครับเวลาลงทุนต้องชัวร์ว่าต้องได้กำไรประมาณ 10% ต่อปีตัว ROE ก็เป็นการบ่งบอกที่ว่าถ้ามัน 12% เนี่ยจะผิดพลาดยังไงเราน่าจะได้ผลตอบแทนของเงินลงทุนของเราประมาณ 10% ต่อปีถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนี้จริงๆนะครับแล้วตัวเลขแต่ละปีเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัวเลขทบต้นนะครับเพราะว่าส่วนผู้ถือหุ้นเวลาเก็บกำไรสะสมเข้ามามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นถ้าเราทำผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นได้เท่าเดิมเรื่อยๆหมายความว่าผลตอบแทนหรือกำไรต้องสูงขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยจะทำยากมากเวลาบัฟเฟตต์ดูเขาก็จะดูที่มันสม่ำเสมอระยะยาวซึ่งถ้าทำได้แบบนี้ก็เหมือนว่าเงินต้นเรากำลังโตประมาณ 20-30% ต่อปีด้วยนั่นเองนั้นจริงๆถ้าลงทุนบริษัทนี้ตั้งแต่เริ่มแรก 3-4 ปีก็คืนทุนเรียบร้อยแล้วแบบนี้เท่านั้นเองนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากถัดมามีอะไรครับหลังจากที่เราดูไปแล้วว่าฐานะทางการเงินบริษัทไม่น่ามีปัญหาอะไรก็ไปดูเรื่องของผู้บริหารกันสักหน่อยหรือการใช้กระแสเงินสดว่าผู้บริหารบริษัทได้ดีแค่ไหนถูกครับได้เงินมาแล้วไปทำอะไรบ้างอย่างแรกสุดเนี่ยเวลาธุรกิจทำกำไรได้ผู้บริหารควรจะเอาเงินไปตัดสินใจทำอะไรก่อนครับไปลงทุนก่อนในว่าลงทุนในธุรกิจตัวเองว่าสามารถขยายได้ดีกว่าหรือเปล่าเพราะว่าอย่างบางทีใช้หนี้สินเนี่ยนี่อาจจะมีดอกเบี้ยแค่ประมาณ 7% แต่ถ้าบริษัทสามารถเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจให้ขยายได้ 10-15% ก็น่าจะไปขยายธุรกิจก่อนจ่ายดอกเบี้ยในที่นี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าเงินลงทุนของบริษัทประมาณเท่าไหร่นะครับ CapEx ก็คือ Capital Expenditure per share ค่าใช้จ่ายในการลงทุนธุรกิจที่ดีเป็นไงครับธุรกิจที่มีความสามารถในการแข่งขันมากๆเนี่ยและเป็นธุรกิจที่วอร์เรนชอบจะต้องเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยๆเพราะว่ายิ่งลงทุนน้อยแต่เติบโตได้ดีมากเท่าไหร่แสดงว่าอะไรครับเงินสดจะเหลือให้กับผู้ถือหุ้นเยอะเท่านั้นในกรณีนี้เนี่ยจะเห็นว่าสมัยปี 2006 เนี่ยเขาได้กำไรมาประมาณ37 เซนต์ลงทุน12 เซนต์ถูกไหมครับแล้วบริษัทก็ขยายขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันกำไร84 เซนต์ก็ยังลงทุนแค่ประมาณ13 เซนต์ก็หมายความว่าธุรกิจสามารถเติบโตได้เองโดยแทบไม่ต้องใช้เงินลงทุนนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องพูดนิดนึงบางคนก็จะถามว่าแล้วจิตตะเวทอะไรยังไงสำคัญหรือว่ายังไงนะครับสิ่งสำคัญจริงๆไม่ใช่แค่การดูลายบรรทัดนะครับของจิตตะแต่คือการดูภาพรวมของธุรกิจองค์ประกอบทั้งหมดเพราะว่าอย่างบางคนอาจจะบอกได้ว่า CapEx มันต้องสูงถึงจะยิ่งดีเพราะว่าหมายถึงว่ากำไรในอนาคตน่าจะเยอะเพราะบริษัทมีเงินลงทุนไปเยอะเช่นซื้อโรงงานซื้อนู่นซื้อนี่ถูกไหมครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะครับความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่ว่า CapEx มากหรือน้อยดีมันไม่ได้อยู่ที่ตัวมันเองอย่างเดียวมันต้องดูด้วยว่า CapEx ลงไปแล้วเนี่ยบริษัทเติบโตได้เท่าไหร่ด้วยแล้วก็บรรทัดอื่นที่มันเกี่ยวข้องว่าเป็นยังไงถ้าสมมุติว่า CapEx น้อยๆแล้วยังเติบโตได้ดีก็ถือว่านี่คือธุรกิจที่ค่อนข้างดีมากแต่ถ้า CapEx เยอะแล้วเป็นไงครับเติบโตได้น้อยก็จะมีได้2 อย่างคือธุรกิจแย่มากเช่นเป็นธุรกิจสายการบินแบบนี้สมมุติว่าเราทำกำไรได้ปีละ1,000 ล้านถูกไหมครับผ่านไป5 ปีมีเงิน 5,000 ล้านต้องซื้อเครื่องบินใหม่1 ลำ 5,000 ล้านก็เหมือนว่าอะไรครับที่ทำมา5 ปีเหมือนจะกำไรแต่สุดท้ายเราไม่ได้กำไรเลยเงินสดหายหมดก็จะเป็นธุรกิจที่ไม่ดีอย่างที่2ก็คือถ้า CapEx เยอะๆแล้วมันไม่เติบโตเลยหมายความว่าเป็นไปได้ที่ผู้บริหารจะมีการยักยอกเงินถูกไหมครับเช่น CapEx ไปซื้อเครื่องบินเจ็ตไปซื้อบ้านพักตากอากาศหรือไปซื้อทรัพย์สินบางอย่างที่ไม่ได้ก่อให้เกิดการเติบโตของกำไรหรือรายได้ของบริษัทเลยแบบนี้มันก็จะไม่ดีเพราะนั้นมันต้องอยู่ที่ความสมเหตุสมผลด้วยถ้าอย่างในกรณีโรลลิ่งเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างหนึ่งถ้าเราวิเคราะห์ก็จะว่าอะไรครับผู้บริหารบริษัทเนี้ยน่าจะบริหารบริษัทแบบอนุรักษ์นิยมมากเพราะดูแล้วจริงๆเขาน่าจะขยายการเติบโตหรือใช้เงินลงทุนได้เยอะกว่านี้แต่เขาไม่ใช้เพราะนั้นเราก็ต้องไปดูว่าแล้วมันสมเหตุสมผลหรือเปล่ากับการเติบโตบริษัทเพราะบางทีมันอาจจะไม่ดีก็ได้ถ้าใช้น้อยไปก็จะพบว่าอะไรครับข้างล่างของแฟกต์ชีทมันจะเป็นตารางการเติบโตของค่าต่างๆที่สำคัญของบริษัทอย่างรายได้เติบโตทบต้นประมาณ 6.2% ต่อปีในช่วง5 ปีที่ผ่านมา3 ปีที่ผ่านมาก็โตมันปีละ 5.9% ปีแล้วโตมัน 5.3% ก็พบว่าอะไรครับผู้บริหารไม่ต้องลงทุนมากแต่รายได้สามารถโตชนะเงินเฟ้อได้
ก็ถือว่าอะไรครับเขาค่อยๆคอนเซอร์เวทีฟขยายธุรกิจทีละนิดแบบไม่เสี่ยงซึ่งเราก็จะเห็นแล้วไม่มีความเสี่ยงเลยนี่ก็ไม่มีเงินลงทุนก็ไม่ต้องแล้วค่อยๆโตไปตามเงินเฟ้อถูกไหมครับในด้านของกำไรเป็นไงครับ earning ก็พบว่าโตประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ10ถึง 13% ต่อปีก็ถือว่าอะไรครับเป็นไปได้ตามเกณฑ์ที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้บริหารเนี่ยบริหารแล้วกำไรเติบโตช้ามากเช่นน้อยกว่า 5% ต่อปีแบบนั้นเนี่ยผู้บริหารก็ไม่ควรเอาเงินมาลงทุนในธุรกิจตัวเองเท่าไหร่แล้วอันนั้นควรจะไปทำอย่างอื่นเช่นใช้หนี้หรือจ่ายปันผลเพราะมันไม่คุ้มแล้วที่จะมาเสี่ยงลงธุรกิจตัวเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยังบริหารได้เกิน 10% ต่อปีก็ถือว่าอะไรครับยังมีความสามารถที่ดีมันเหมือนอย่างที่บอกกลับมาเบื้องต้นว่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเองเนี่ยทำธุรกิจให้โต 10-15% ต่อปีก็ถือว่าค่อนข้างแฮปปี้แล้วถูกไหมครับเป็นเป้าหมายหรือเวลาเราลงทุนเองก็ตามลงทุนได้ 10% ต่อปีเรื่อยๆก็โอเคแล้วถูกไหมครับเพราะอย่าลืมว่าอะไรครับการเติบโต 10% ทุกๆปีเรื่อยๆฐานเงินมันใหญ่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นทำได้แค่ 10% ทุกปีไปเรื่อยๆก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วเพราะนั้นในกรณีนี้ก็ถือว่าอะไรครับเขาเป็นบริษัทที่ดีที่สามารถทำให้บริษัทเติบโตได้เกินค่าเฉลี่ยโดยใช้เงินลงทุนน้อยมากอย่างเงี้ยปัจจุบันใช้ประมาณเท่าไหร่ครับไม่ถึง 20% ของเงินเพราะฉะนั้นเงินจะเหลือเขาเรียกว่าถ้าภาษาทุนหรือธุรกิจก็คือ cash cow นั่นเองถูกครับเงินสดเหลือในมือเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเงินสดไม่ต้องลงทุนแล้วสิ่งถัดมาก็คือต้องไม่ทำอะไรครับปันผลหรือในที่นี้มาดูใช้หนี้ก่อนใช้หนี้ไม่มีก็สบายเลยครับก็ต้องไปปันผลหรือซื้อหุ้นคืน2 อย่างก็จะเป็นวิธีการทำให้ผู้ถือหุ้นรวยขึ้นโดยไม่ต้องทำอะไรถูกไหมครับการซื้อหุ้นคืนเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำมากกว่าปันผลบางคนอาจจะงงซื้อหุ้นคืนนะอย่างในที่นี้เนี่ยโรลลิ่งจะเห็นว่าสมัยก่อนมีหุ้นทั้งหมด155ล้านหุ้นแล้วก็ซื้อหุ้นคืนทุกปีปัจจุบันเหลือ145ล้านหุ้นถูกครับการซื้อหุ้นคืนทำให้เกิดประโยชน์อะไรครับทำให้ผู้ถือหุ้นมีสัดส่วนในบริษัทมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำอะไรถูกไหมครับอย่างถ้ามีหุ้นส่วนอยู่3คนในบริษัทถือคนละ 33% แล้วบริษัทซื้อหุ้นคืนไปเลย1คน 33% เหลืออีก2คนก็กลายเป็นถือคนละ 50% โดยไม่ต้องทำอะไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลในตลาดหุ้นก็คือว่าอะไรครับกำไรต่อหุ้นมันจะสูงขึ้นเพราะจำนวนหุ้นมันลดลงพอกำไรต่อหุ้นสูงขึ้นมันเหมือนจะไม่เยอะแต่จริงๆมันเยอะเพราะว่าอะไรครับมันจะไปคูณกับ PE ด้วยเพราะนั้นถ้ากำไรต่อหุ้นสูงขึ้น1 บาทแล้วถ้าหุ้นตัวนั้น PE 20เนี่ยราคาหุ้นจะขึ้น20 บาททันทีถูกไหมครับโดยที่เจ้าของหุ้นจะไม่เสียภาษีเลยจะขึ้นที่ราคาอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นการจ่ายปันผลเนี่ยจ่ายออกมาจะมีข้อเสียก็คือเราในฐานะผู้รับปันผลเนี่ยผู้ถือหุ้นเนี่ยต้องเสียภาษี2ก็คืออะไรครับเราจะต้องเอาเงินไปหาที่ลงทุนต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้บริหารที่ดีเนี่ยเขาก็จะพยายามซื้อหุ้นคืนด้วยเพราะว่าระยะยาวแล้วมันให้ผลลัพธ์โดยเฉพาะถ้าเขาซื้อหุ้นคืนในธุรกิจที่มันยังโตประมาณ 10% ต่อปีเนี่ยก็ยิ่งได้หลายเด้งเลยเพราะระยะยาวมันก็จะยิ่งโตขึ้นเยอะแล้วราคาหุ้นก็ยิ่งสูงขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเท่านั้นเองบริษัทที่วอร์เรนเข้าไปเป็นกรรมการส่วนมากที่กำลังเติบโตวอร์เรนก็จะให้ใช้เทคนิคนี้เกือบทั้งหมดให้ซื้อหุ้นคืนเรื่อยๆแล้วจ่ายปันผลแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับถัดมาพอซื้อหุ้นคืนเสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูเรื่องการจ่ายปันผลธุรกิจที่ดีก็ควรจะเป็นไงครับจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นทุกปีถูกไหมซึ่งโรลลิ่งเนี่ยก็จะเห็นว่าก็จะเหมือนตัวเชอร์วินวิลเลียมส์ที่เราโชว์ไปเมื่อกี้ถูกไหมครับจ่ายปันผลเพิ่มขึ้น11 14 17 19 24 28 32 36จ่ายเพิ่มขึ้นทุกปีเพราะนั้นถ้าเราเป็นเจ้าของหุ้นเราก็เหมือนได้ dividend yield เพิ่มขึ้นทุกปีโดยไม่ต้องทำอะไรวันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นได้ dividend yield 10 20 30% ไปเองก็ได้แต่นี่คือข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งก็คือคนส่วนมากเวลาดู dividend per share เนี่ยจะสนใจแค่จ่ายปันผลเท่าไหร่โตขึ้นหรือเปล่านั่นคือความผิดพลาดเพราะความจริงแล้วเวลาเราเข้าไปคำนึงถึงธุรกิจเราควรจะต้องดูด้วยว่าอะไรครับปันผลที่จ่ายให้เราเนี่ยจ่ายมาจากไหนถูกไหมเพราะว่าถ้าจะดีที่สุดจริงๆปันผลมันควรจะจ่ายมาจากกำไรที่บริษัททำได้เท่านั้นเองเพราะนั้นจิตตะก็เลยต้องมีตัวนี้เพิ่มให้ด้วยครับ dividend to net profit ว่ากำไรปันผลที่จ่ายเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิที่ทำได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างโรลลิ่งจะเห็นว่าปัจจุบันจ่ายสูงสุดอยู่แค่ประมาณ 43% ของกำไรเพราะนั้นไม่มีปัญหาต่อให้ปีหน้า
กำไรไม่โตขึ้นเขาก็จ่ายปันผลเพิ่มขึ้นได้เท่านั้นเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปเจอบริษัทที่จ่ายปันผลทุกปีแต่ถ้าเขาจ่ายเกิน 100% ของ net profit เราก็ควรจะต้องสงสัยแล้วว่าเขาเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเพราะมันผิดโลจิกธุรกิจถูกไหมถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเองเราจะไม่ทำอย่างนั้นวิธีการที่ทำก็คือไม่เพิ่มทุนขึ้นมาก็จะต้องไปกู้หนี้มาจ่ายปันผลซึ่งถามว่ามันสมเหตุสมผลไหมก็ไม่สมเหตุสมผลเราก็ควรต้องใส่ใจเป็นหลักเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของธุรกิจที่ดีเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าสุดท้ายความแข็งแกร่งทั้งหมดมันสะท้อนออกมาในตัวเลขทั้งหมดอยู่แล้วถูกป่ะครับว่าถ้าเรามองอย่างเงี้ยไม่ว่าจะให้ใครมาพิจารณาดูงบการเงินบริษัทนี้เนี่ยก็ต้องตอบได้คำเดียวว่ามันค่อนข้างดีมากอยู่แล้วก็คือการวิเคราะห์ตามหลักวอลเลนเลยแล้วก็จากตรงนี้เราจะเห็นเพิ่มอีกอย่างนี้ก็คือตารางรายควอเตอร์ก็จะยิ่งส่งเสริมความดีงามของบริษัทเข้าไปอีกความยอดเยี่ยมนะครับว่าอะไรครับไม่ว่างบการเงินจะออกมาเท่าไหร่เนี่ย year over year นะครับ253 272 289 300 313 299 320 335 351 369ไม่ว่าจะออกมาเยอะแค่ไหนเรารู้ได้ทันทีว่าควอเตอร์3ก็ต้องรายได้เยอะขึ้นกำไรเยอะขึ้นแบบเนี้ยก็จะเป็นธุรกิจที่คาดเดาง่ายเป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยมมากนั่นเองแล้วก็ไม่เคยมีการขาดทุนหรือไม่เคยรายได้กำไรไม่เคยลดลงเลยสักปีเดียว year over year ทั้งทุกไตรมาสเลยเห็นไหมครับอย่างเงี้ยก็จะจบอันนี้ก็คือตัวอย่างของธุรกิจที่ดีมากนะครับให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อให้เห็นชัดแต่อีกตัวอย่างหนึ่งจะไปเร็วๆแล้วแต่ก็จะเห็นว่าหุ้นที่ขึ้นส่วนมากสูงเนี่ยราคางบการเงินก็จะคล้ายๆอย่างนี้อย่าง price line เนี่ยจะเห็นว่าอะไรครับราคาขึ้นจากประมาณ40กว่าเหรียญเป็น 1,200 เนี่ยคือขึ้นประมาณเท่าไหร่ครับ30เท่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีเมจิกไม่ได้ต้องมีเจ้ามาปั่นหุ้นหรือไม่อะไรเราสามารถสร้างความมั่งคั่งได้เราก็จะรู้แค่ว่าหุ้นมันขึ้นโดยเพราะว่าอะไรครับหลักๆกำไรมันโตขึ้นจาก14ล้านเป็น 1,800 ล้านก็ประมาณ20กว่าเท่าราคาหุ้นก็ต้องขึ้นเป็นสัดส่วนเดียวกันแบบนี้แล้วไม่ว่าเราจะซื้อช่วงปีไหนเราก็จะเห็นว่าอะไรครับกำไรมันก็ยังสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆอยู่ดีแบบนี้ครับเราก็จะจบเพราะนั้นเราดูอันนี้เร็วๆอีกทีนะครับก็จะเห็นว่ารายได้เขาก็โตขึ้นจาก1,000 ล้านเป็น 6,700 ล้านโตขึ้นทุกปีกำไรโตขึ้นจาก74ล้านเป็น 1,800 ล้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยรายได้โตขึ้นประมาณปีละ 22% กำไรโตปีละประมาณ 30-50% ทบต้นซึ่งสูงมากแล้วก็ที่สำคัญก็คืออะไรครับข้อดีของ price line อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ margin ที่อะไรครับยิ่งขยายยิ่งกำไรเพราะว่าต้นทุนแทบไม่มีอะไรแล้วถูกไหมครับไปprice line เป็นเจ้าของ Agoda แล้วก็ booking.com นะครับเป็น booking OTA ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและปัจจุบันก็จะพบว่าอะไรครับ100เคยกำไร6ปัจจุบัน100กำไร36เพราะว่าต้นทุนแทบไม่มีแล้วขยายได้เร็วมากแล้วก็กดราคาโรงแรมได้ถูกไหมครับเพราะโรงแรมจำเป็นต้องพึ่งพาพวก Agoda Price Line เขาก็สามารถขอข้อคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นได้แล้วก็ยิ่งคนเข้าเว็บเขาเยอะเท่าไหร่เขาก็ยิ่งกดราคาโรงแรมได้ถูกลงยิ่งราคาโรงแรมถูกลงเท่าไหร่คนก็ยิ่งเข้าเว็บเขาเยอะขึ้นเขาก็ยิ่งชนะคู่แข่ง Expedia ได้อย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็จะเห็นว่าทางด้านหนี้สินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแทบไม่ค่อยมีหนี้ปัจจุบันก็คือเอาไปซื้อขยักถูกไหมครับขยัก .com แล้วก็กำไรปีละ 1,800 ล้านเป็นหนี้แค่ 1,700 ล้านก็ยิ่งไม่ซีเรียสถูกไหมครับจะทำอะไรแบงก์ก็ปล่อยกู้ได้อยู่แล้วเพราะว่าปีเดียวคืนทุนไม่ใช่ปีเดียวคืนปีเดียวใช้หนี้หมดถ้าสมมุติเรามีกำไร1,000 ล้านเป็นหนี้สัก100,000 ล้านแบบเนี้ยก็จะเห็นว่าเป็นบริษัทที่ย่ำแย่มากชีวิตนี้คือทำไป100 ปีเพิ่งใช้หนี้หมดอย่างเงี้ยก็ไม่ควรลงทุนถูกไหมครับ ROE ก็สูงกว่า20ทุกปีแบบนี้ครับดีทั้งหมดแล้วก็อะไรครับ CapEx ดีกว่า Rolling อีกซึ่งอันเนี้ยทุกคนที่อยู่วงการอินเทอร์เน็ตก็จะรู้ว่ามันแทบไม่มีต้นทุนอะไรแล้วถูกไหมครับปัจจุบันกำไร36ใช้เงินลงทุน 1.6 ไม่ต้องซื้อทรัพย์สินไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเท่านั้นเองแบบเนี้ยก็จะยิ่งดีมาก Rolling ยังลงประมาณ20เกือบ 20% ของกำไรถูกไหมครับอันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับไม่ถึง 5% ของกำไรอย่างเงี้ยก็เป๊ะมากนะครับเพราะนั้นทุกอย่างยอดเยี่ยมหมดถ้าเราไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะครับอันนี้โชว์คู่แข่งนิดนึงอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่เอาไปใช้ได้นะครับฟีเจอร์ลับอันนี้เขาไม่จ่ายปันผลใช่ครับอันนี้เขาไม่จ่ายปันผลครับดิวิเดนด์ไม่มีเลยแล้วก็ common share เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับก็คือให้หุ้นพนักงานถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดด้อยของ price line อย่างเดียวว่าไม่ได้ return to shareholder จะผู้ถือหุ้นจะได้กำไรอย่างเดียวก็คือจากราคาหุ้นเป็นหลักเท่านั้นเองทีนี้เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นเราไปดูเทียบกับคู่แข่งก็คือ Expedia เราสามารถบนจิตตะในหน้าแฟกชีทเนี่ยสามารถดูตัวเลขของบริษัทคู่แข่งเทียบกันได้นะครับไปบริษัทคู่แข่งแล้วคลิกขวาก็จะมีตัวเลขขึ้นของ Expedia เป็นสีเขียว Price Line เป็นสีดำเราก็จะเห็นว่าสมัยก่อน Expedia เคยเป็นอันดับหนึ่งเห็นไหมครับใหญ่กว่า Price Line 2 เท่ายอดขาย 2,000 ล้าน Price Line 1,000 ล้านปัจจุบัน Expedia 4,000 ล้าน Price Line 6,700 ล้านอะไรเงี้ย Expedia กำไร200 ล้านปัจจุบันก็200 ล้านอยู่ดีแต่ Price Line กำไรโตขึ้นจาก74เป็น 1,800 อย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเขาเป็นคู่แข่งกันธุรกิจไหนกำลังจะชนะธุรกิจไหนกำลังแพ้มันก็เห็นกันอยู่แล้วก็ Expedia ราคาหุ้นก็อาจจะขึ้น 3-4 เท่าก็เป็นไปได้จาก 2,800 แต่ Price Line ก็ขึ้นประมาณ 20-30 เท่าอย่างเงี้ยเพราะนั้นสุดท้ายแล้วเวลาลงทุนถ้าเราสามารถเลือกตัวที่จิตตะสกอร์ดีก็คือมีศักยภาพในการแข่งขันมากกว่าระยะยาวยังไงราคาหุ้นก็จะต้องขึ้นสูงกว่าและขึ้นอย่างยั่งยืนกว่าเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของจิตตะสกอร์นะครับมีใครสงสัยอะไรไหมครับการให้ความสำคัญเมื่อกี้นี่คือไล่มาตามที่การให้ความสำคัญอันนี้อย่างที่บอกครับว่าคนจะมีถามว่าจะต้องเวทนู่นเวทนี่เวทอะไรมากกว่ากันถ้าถามตามจริงแล้วเนี่ยมันเวทที่ความสม่ำเสมอและความสมเหตุสมผลที่สุดเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเราไปเวทอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นเอาการเติบโตของกำไรสูงเป็นหลักก็ไม่ได้ถ้าการทำกำไรนั้นมาจากหนี้สินที่สูงเกินเหตุหรือการลงทุนที่เยอะเกินเหตุบางทีตัวที่เติบโตน้อยกว่าแต่ไม่มีหนี้เลยกับใช้เงินลงทุนแล้วอาจจะดีกว่าก็ได้แบบนั้นเพราะนั้นมันจะเป็นเรื่องของความเชื่อมโยงของทุกตัวมากกว่าไม่ได้นับที่ single line คนส่วนมากที่จะลงทุนแบบนี้แล้วงงแล้วสับสนเป็นเพราะว่าพยายามจะอ่านงบการเงินทีละบรรทัดแล้วมองว่าไอ้นี่คือเรียกว่าดีตัวเลข financial ratio นี้คือดีแต่พอไปเจออย่างอื่นในงบอีกมันไม่ได้บอกว่ามันก็ดีก็จะเริ่มงงว่าแล้วอะไรคือดีไม่ดีแต่ความจริงแล้วจะเห็นว่าตอนที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยแทบไม่ได้มี financial ratio อะไรที่มันยุ่งยากเลยถูกไหมครับมันคือ common sense เลยว่านี่คือธุรกิจที่มันดีเท่านั้นเองและทุกอย่างที่เราประเมินให้ได้ว่าแล้วกำไรมันจะโตขึ้นได้อย่างยั่งยืนหรือเปล่านั่นก็คือจะจบอย่างเมื่อกี้ price line เทียบกับ Expedia ก็จะเห็นว่าอะไรครับ2บริษัทหนึ่งกำไรคงที่มาแบบ8ปีแต่ price line กำไรโตขึ้นเราก็จะชัดแล้วว่า price line อนาคตระยะยาวแล้วเนี่ยบริษัทน่าจะอยู่รอดและชนะ Expedia แย่ง market share ได้เรื่อยๆอยู่แล้วเท่านั้นเองนะครับทีนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของความสงสัยบางคนดูจิตตะสกอร์แล้วสงสัยว่าแล้วรายละเอียดมันเป็นยังไงใช่ไหมครับจิตตะก็จะมีจิตตะแฟกเตอร์ให้ด้วยซึ่งจิตตะแฟกเตอร์จะเป็นตัวที่บอกว่าในแต่ละแง่มุมของธุรกิจเนี่ยมีอะไรที่ดีและแย่แค่ไหนบ้างถูกไหมครับก็เป็นตัวที่บอกเสริมจากจิตตะสกอร์อย่าง price line เราจะเห็นว่าอะไรครับอยู่ในช่วงเติบโตอย่างรุนแรงนะ growth opportunity 98 เต็มร้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่กำลังเติบโตจะเห็นว่าปีที่แล้วก็โตประมาณ 30% ช่วง5ปีที่ผ่านมาโตปีละ 50% นี่คือธุรกิจที่โตเร็วมากแล้วถูกไหมครับ recent performance recent business performance ก็ดีมากตัว recent performance เนี่ยเอามาให้ดูเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่าอะไรครับจิตตะสกอร์มันคือการดูงบระยะยาวประมาณ10 ปีเพราะฉะนั้นบางทีถ้าธุรกิจค่อยๆแย่ลงบางทีอาจจะมองเห็นได้ยากหน่อยตัว recent performance เลยจะมาช่วยตรงนั้นว่าทำให้เห็นได้ว่าในช่วงประมาณ 4-8 ควอเตอร์ที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจเริ่มแย่ลงหรือมุมมองมันน่าจะไปทางไหนอย่างนั้นเท่านั้นเองก็จะได้ระวังไว้ถ้าจิตตะสกอร์ดีแล้ว recent performance ไม่ดีก็ควรจะไปดูในงบว่าในช่วงที่ผ่านมาต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างกับบริษัทถ้าดูแล้วเป็นปัญหาใหญ่ๆที่น่าจะแก้ไม่ได้เราก็ควรจะต้องพิจารณาขายหุ้นออกไปแบบนั้น financial strength อันนี้ก็คือดูความแข็งแกร่งทางด้านการเงินฐานะการเงินนะครับซึ่ง price line ก็เต็มร้อยสบายอยู่แล้วจากที่เห็นแล้วก็จุดอ่อนเดียวของ price line ก็คือ return to shareholder เท่านั้นเองว่าผู้ถือหุ้นจริงๆจะไม่ค่อยได้อะไรจากบริษัทยกเว้นราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ return to shareholder เป็นตัวที่ชี้อะไรได้หลายอย่างมากได้ตั้งแต่อย่างแรกสุดก็คือหลักๆมันใช้บอกว่าผู้บริหารเนี่ยบริหารด้วยมุมมองเดียวผู้ถือหุ้นหรือเปล่ามีความโปร่งใสแค่ไหนถ้า return to shareholder ต่ำมากๆไม่ดีเนี่ย
หมายความว่าบริษัทนี้1คือผู้ถือหุ้นอาจจะไม่ได้อะไร2คือผู้บริหารอาจจะไม่โปร่งใสซึ่งก็ต้องดูตัวอื่นประกอบด้วยเช่นถ้าบริษัทเติบโตมากกำไรดีมากทุกอย่างดูดีแต่ return shareholder ต่ำก็หมายความว่าผู้บริหารอาจจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นหรือทำอะไรที่อาจจะไม่ดีก็ได้แบบนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นอย่าง price line จากที่ดูเมื่อกี้ก็จะรู้ว่าทุกอย่างดีหมดยกเว้นอย่างเดียวคือไม่เคยจ่ายปันผลไม่ซื้อหุ้นคืนไม่ทำอะไรเท่านั้นเองส่วน competitive advantage price line ก็เต็มร้อยแข็งแกร่งมากแบบนี้ก็ดูได้ถ้าเราไปหุ้นตัวเมื่อกี้ของเราคือตัว rolling จะเห็นว่าอะไรครับจิตตะ factor ก็มีเหมือนกันแต่ว่าก็จะแตกต่างจากตัว price line เห็นไหมครับต่อให้สกอร์ดีเหมือนกันแต่แง่มุมบางแง่มันแตกต่างกันอย่าง rolling ก็จะเห็นว่าการเติบโตไม่ใช่เหมือน price line แล้วถูกป่ะครับแม้จะเป็นบริษัทที่ดีเหมือนกันการเติบโตต่ำกว่า price line recent performance ก็ไม่ได้ดีเท่า price line financial strength เต็มร้อย return to shareholder ด้วยเต็มร้อยเพราะเราเห็นแล้วว่าเขาทำทุกอย่างเลยตั้งแต่เรื่องการไม่มีหนี้ซื้อหุ้นคืนจ่ายปันผลและจ่ายมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ครับทุกอย่างดีหมด competitive advantage ประมาณ90แบบนี้เพราะนั้นเราก็ใช้ตัดสินใจเพิ่มขึ้นจากตัวจิตตะสกอร์ได้แล้วนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็คืออะไรครับบางคนมองแค่นี้ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่อิ่มจุใจยังไม่เข้าใจว่าจิตตะสกอร์จิตตะแฟกเตอร์มันเชื่อถือได้จริงหรือเปล่าหรือว่านั่งเทียนเขียนกันมาหรือเปล่านะครับเราก็เลยทำจิตตะทรายเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยซึ่งอันนี้จะไม่มีข้อเถียงใดๆทั้งสิ้นแล้วจิตตะทรายก็คือตัวที่เอาตัวเลขในงบการเงินมาแสดงให้ดูแต่ละเอลิเมนต์เพื่อชัดเจนว่านี่คือธุรกิจที่ดีหรือแย่นั่นเองนะครับอย่างจิตตะสกอร์เนี่ยมันคือดู3งบแล้วเอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันเพื่อคำนวณออกมาถูกไหมครับจิตตะแฟกเตอร์ก็คือการเอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับแต่ละหมวดหลายๆปัจจัยมารวมกันเพื่อดูได้ว่าน่าจะออกมาเป็นประมาณไหนส่วนจิตตะทรายก็คือดูแค่อย่างเดียวไปเลยก็จะเห็นชัดว่าข้อดีของธุรกิจเนี้ยในงบการเงินที่เห็นชัดถึงความแข็งแกร่งหรือความมีศักยภาพของธุรกิจคืออะไรบ้างอย่างแรกเช่น revenue earning เป็นไงครับ consistent สม่ำเสมอซึ่งถ้าเราอยากรู้ตัวเลขจริงๆก็เอาเมาส์มาวางเลยมันก็จะขึ้นตัวเลขที่อยู่ในงบการเงินมาให้เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีใครเถียงได้ว่าแล้วมันไม่ consistent ตรงไหนนี่ consistent นี่แบบ conservative แล้วนะครับเพราะว่ามันโตขึ้นทุกปีด้วย consistent ยังให้แค่สม่ำเสมอแบบนั้นแต่ถ้าเป็นของ price line จะเป็นไงครับจะไม่ใช่ consistent อย่างเดียวแล้วแต่เป็น consistently high growth คือรายได้และกำไรโตเร็วมากแบบนี้เราก็จะรู้แล้วครับถ้าบริษัทไหนกำไรลดลงก็จะขึ้น decline และก็จะขึ้นเป็นตัวแดงถ้าสีเขียวนี่คือสัญญาณที่ดี operating margin โตขึ้นทุกปีหนี้สินระยะยาวไม่มี ROE สูงสม่ำเสมอ dividend payout เพิ่มขึ้นทุกปีแล้วก็จะเห็นว่าตรง dividend payout เนี่ยในฐานะนักลงทุนเองอยู่แล้วผมก็จะต้องดูตัวนี้อยู่แล้วแล้วก็จะต้องใส่ให้ทุกคนดูด้วยเพราะดูอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับดูแค่ปันผลไม่ได้มันต้องดูด้วยว่าปันผลมาจากกำไรจริงๆหรือเปล่าซึ่งพอมาดูเทียบกันก็พบว่าเพิ่มขึ้นทุกปีและมาจากกำไรสุทธิทั้งหมดอย่างเงี้ยครับซื้อหุ้นคืนทุกปีนะครับ CapEx ต่ำมากอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่านี่คือบริษัทที่ดีมากนั่นเองนะครับถ้าเป็น price line ก็จะเหมือนกันแต่ว่าอย่าง price line จะเห็นว่าไม่มีเรื่องปันผลใช่ไหมครับไม่มีปันผลเพราะนั้นในจิตตะทรายเนี่ยอะไรที่เป็นข้อดีมากๆกับข้อเสียมากๆมันถึงจะโชว์ถ้าเป็นอะไรที่เป็นกลางๆหรือวัดไม่ได้ว่าดีไม่ดีมันก็จะไม่โชว์อะไรหัวข้อนั้นก็จะหายไปนะครับเพราะว่าอะไรที่เป็นกลางๆมันมีข้อโต้แย้งเยอะว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรพวกนั้นเพราะนั้นดีคือดีไปเลยแย่คือแย่ไปเลยให้เห็นชัดถ้าเราไปดูบริษัทที่ไม่ดีนะครับถ้าดูบริษัทที่ไม่ดีเช่น JC Penney จะเห็นว่าอะไรครับร่วงลงเรื่อยๆเห็นไหมครับแล้วราคาหุ้นก็ร่วงลงเรื่อยๆตามสัดส่วนเดียวกันจิตตะสกอร์ 0.97 ก็จะพบว่าจิตตะทรายเป็นครับ revenue decline เห็นไหมครับจากกำไรกลายเป็นขาดทุน1,000 กว่าล้านแล้วค่อยๆกำไรลดลงเรื่อยๆและขาดทุนเยอะขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับ operating margin decline จาก 3% กลายเป็นลบ 12% debt level สูงมากเห็นไหมครับยังเป็นหนี้อยู่เลยแต่มีหนี้อยู่ 4,000 ล้านในขาดทุนอยู่และยังเป็นหนี้อยู่ประมาณ 4,900 ล้าน recent performance ไม่ดีจะเห็นว่า earning decline in the last quarter เนี่ยบอกให้ได้เลยด้วยว่ากำไรลดลงนะครับ CapEx
สูงมาก very high อย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าอะไรครับ ช่วงปีก่อนๆไหมครับกำไรกำไร 1.59 แต่เงินลงทุน2เหรียญนะครับใช้เงินลงทุนมากกว่ากำไรที่ได้ก็ไม่ make sense แล้วถูกไหมครับถ้าธุรกิจที่ดีควรจะขยายมาจากเงินกำไรของตัวเองอันนี้ก็หมายความว่าต้องมีหนี้เงินกู้หรือต้องไปเพิ่มทุนหรืออะไรมาเพื่อลงทุนเพิ่มซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณไม่ดีเท่านั้นเองอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวจิตตะทรายให้เห็นนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องของจิตตะสกอร์ทั้งหมดแล้วก็อีกอันนึงที่ควรจะดูครับก็คือตัวนี้ครับตรงกราฟจะมีตัวนี้บอก historical จิตตะสกอร์คือเวลาเราเห็นสกอร์ตรงนี้มันคือสกอร์ snapshot ที่ดู10 ปีย้อนหลังแต่ถ้าเราจะดูให้ละเอียดขึ้นเราก็ควรดูว่าในแต่ละปีเป็นยังไงอย่างอันเนี้ยปี 2006 ก็คือคิดในอดีตจนถึงสิ้นปี 2006 ปี 2007 ก็คืออดีตจนถึงสิ้นปี 2007 เพื่อที่จะเห็นได้ว่าถ้าธุรกิจไหนที่จิตตะสกอร์สูงอย่างสม่ำเสมอแบบเนี้ยคือเป็นธุรกิจที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงและไม่ค่อยมีอะไรทำอันตรายเขาได้แต่ถ้าธุรกิจที่วูบอะไรแบบนี้เนี่ยต่ำสั่งสม่ำเสมอเนี่ยต่อให้ปีนี้อยู่ๆสูงขึ้นมาก็มีความเสี่ยงบางอย่างที่เราอาจจะต้องดูด้วยว่ามันมีอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่าหรือธุรกิจเพิ่งเทิร์นอราวหรือเพิ่งเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเพราะสมัยก่อนไม่ค่อยดีเลยหรืออย่างธุรกิจบางอันเช่นนี่ Cirrus Logic เนี่ยนะครับจะเห็นว่าอะไรครับแบบเนี้ยธุรกิจในช่วงที่ต่ำมันสามารถต่ำได้เยอะมากแบบนี้ก็ไม่ควรซื้อแม้ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันจะเหมือนจิตตะสกอร์7ก็ตามแต่เราต้องดูความเสี่ยงตรงนี้ด้วยว่าธุรกิจนี้มีอะไรบางอย่างไม่ดีอยู่ซึ่งถ้าเราไปดูก็คือธุรกิจมันเป็น OEM นะครับทำเป็นซัพพลายเออร์ให้ Apple เพราะนั้นยอดขายดีก็ดีด้วยบางทียอดขายไม่มีเลยหรือไม่ได้ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ยอดขายก็ร่วงตาม Apple แบบนั้นเพราะนั้นอย่างนี้เนี่ยตัวจิตตะลายเองเราก็จะเห็นชัดว่าอะไรครับมีการแกว่งตัวที่ค่อนข้างรุนแรงแบบนี้ถ้าเราไม่มั่นใจว่าจิตตะสกอร์จะสูงอย่างสม่ำเสมอและจิตตะลายจะสูงขึ้นเรื่อยๆเราก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนก็ได้เพราะว่ามันมีหุ้นแบบนี้ให้เลือกเยอะอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ดูตลาดอเมริกานะครับแบบนี้เห็นไหมครับก็จะจิตตะสกอร์สูงตลอดเวลาก็มีแล้วก็จะเห็นว่าราคาหุ้นก็สามารถมีเวลาหลายปีให้ซื้อได้อยู่แล้วแล้วจิตตะลายก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่ดีแบบนี้ก็สามารถลงทุนได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับมีคำถามอะไรเกี่ยวกับจิตตะสกอร์ไหมครับโอเคมีไหมครับเป๊ะนะครับไขปัญหาข้อข้องใจนะครับตัวสกอร์นี่คือที่เราบอกว่าเยอะกับน้อยคือเราใช้เทียบกันสัมพันธ์กันใช่ไหมครับโอเคครับในกรณีที่ผมเป็นคนทำเองเนี่ยผมรู้ครับว่าจิตตะสกอร์ควรจะเกิน5ไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีพิสูจน์ให้ดูทีหลังนะครับแต่ถ้าในฐานะการทำจิตตะขึ้นมาถ้าจิตตะสกอร์เกิน5ทุกปีหมายความว่าเกิดอะไรแย่ๆขึ้นมาบริษัทก็ยังเอาตัวรอดก็คือยังสามารถทำกำไรได้ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มต่ำกว่า5เนี่ยคือธุรกิจเริ่มแย่เริ่มขาดทุนหรือเริ่มกำไรลดน้อยถอยลงแบบเนี้ยก็จะดูไม่ดีเท่านั้นเองครับนอกจากเรื่องจิตตะเนี่ยเราควรดูกราฟหรือแบบข้อมูลอะไรประกอบนอกจากนี้ไหมครับคือจริงๆแล้วถ้าถามผมลงทุนมาผมก็ใช้แค่นี้ก็คือแค่งบการเงินหรือวอร์เรนเองก็ใช้แค่งบการเงินคือซอสหลักๆถามว่าถ้าเราลงทุนได้กำไรมากขึ้นจากการดูกราฟและจิตตะก็สามารถทำได้แต่ถ้าเราใช้จิตตะอย่างเดียวแล้วลงทุนได้ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปดูกราฟก็ได้หรือถ้าเราลงทุนด้วยวิธีอื่นเช่นดูกราฟได้ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้จิตตะก็ได้เพราะนั้นอยู่ที่เรามากกว่าว่าจะใช้ข้อมูลอะไรเพียงแต่ข้อเสียหนึ่งที่ผมเคยเห็นมาจากการที่คนใช้หลายๆท่าก็คือจะธาตุไฟแตกซ่านเองเพราะว่าบางท่าบอกให้ซื้อบางท่าบอกให้ขายแล้วก็จะวุ่นวายตัดสินใจไม่ถูกนะครับมันก็จะสเปะสปะเองเพราะนั้นเวลาที่เราไปดูหลายๆคนเนี่ยจะเห็นว่าไม่ใช่แค่เรื่องลงทุนแต่เป็นเรื่องทุกอย่างคนที่ถนัดหรือเก่งอะไรส่วนมากจะเก่งแค่อย่างนั้นแล้วเขาจะมีมุมที่เขา simplify ความคิดไว้แล้วว่าใช้แค่นี้ก็จบและทำให้ดีที่สุดได้แล้วงั้นก็จบครับเคยมีบริษัทไหนที่ดีแล้วอยู่ดีเราก็ถึงวันหนึ่งแตกซ่านหายไปเลยมีครับก็อย่างที่เมื่อกี้ยกให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่มันจะไม่ใช่วันหนึ่งนะครับมันอาจจะใช้เวลาค่อยใช่มันจะไม่ค่อยเห็นไหมครับอย่างนี้มันก็ค่อยๆลงเรื่อยๆหรือว่าตัว
BBRY BlackBerry เนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็ค่อยๆลง ยังมีเวลา ใช่แบบเนี้ยครับเราก็จะต้องรู้ให้ทันแล้วก็ขายหุ้นให้ทันอย่างเงี้ยจิตตสกอร์ครับอยู่ๆค่อยๆลงขึ้นมา เราก็ต้องรู้แล้วว่ามันต้องเกิดอะไรไม่ดี จิตตก็เลยช่วยได้ตรงนี้ครับอย่างที่บอกว่าถ้าเรา follow หุ้นไปแล้ว เราจะรู้เลยว่างบออกแล้วธุรกิจดีขึ้นหรือแย่ลงดีขึ้นแย่ลงถ้าเมื่อไหร่ที่งบออกทุกควอเตอร์ไล่มาเรื่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วว่ามันแย่ลงเรื่อยๆเอาเรื่องที่2ก่อนที่สำคัญก็คือเรื่องของการคำนวณจิตตลายโอเคไหมครับซึ่งจริงเรื่องของการคำนวณจิตตลายเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเพอยกตัวอย่างให้ดูไปตรงนี้แล้วจำได้ไหมครับมันคือการคิดในแง่ที่ว่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆแล้วเราต้องคืนทุนใน10ปีนี่คือมูลค่าที่เหมาะสมแล้วมันคือเท่าไหร่ซึ่งจากตัวอย่างที่ผมยกไปเนี่ยจะเห็นว่าอะไรครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัววิธีคิดแบบนี้เนี่ยเป็นวิธีคิดที่คอนเซอร์เวทีฟและมินิมอลมากแล้วเพราะว่านี่คือการคิดแค่กำไรอย่างเดียวไม่รวมทรัพย์สินอย่างอื่นของบริษัทเลยถ้าคิดแค่กำไรอย่างเดียวแล้วเนี่ยยังคืนทุนได้ใน10ปีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทรัพย์สินอย่างอื่นที่มีมูลค่าอีกก็สามารถแอดออนเข้าไปอีกได้เท่านั้นเองรวมทั้งเวลาคิดจิตตะก็ต้องคิดจากกระแสเงินสดด้วยเพราะว่ากำไรทางบัญชีอาจจะไม่ใช่กำไรที่เป็นเงินสดที่แท้จริงก็ได้แบบนี้ครับจิตตะลายก็จะคิดเพิ่มขึ้นจากตัวนี้แต่ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นฐานอย่างง่ายที่ทำให้เข้าใจถ้าเราไปดูเพิ่มเติมตัวอย่างหนึ่งก็คือหุ้นของ SCB Life อย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างให้ดูก็จะเป็นหุ้นที่ดีถูกไหมครับเราไปดูหุ้น SCB Life ในจิตตะเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าอะไรครับเห็นจะทำอย่างหนึ่งว่ามันเป็นหุ้นที่ดีและจิตตะลายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับไม่ว่าเราจะขายหุ้นที่จุดไหนถ้าขายไปแล้วเอาเงินไปอยู่นิ่งๆเราก็จะเหมือนขาดทุนในระยะยาวแน่ๆเลยในกรณี SCB Life เนี่ยจริงๆถ้าเรามาดูงบการเงินง่ายๆเราก็จะเห็นว่าอะไรครับรายได้โตขึ้น 27,000 33,000 45,000 51,000 กำไรโตขึ้นจาก 2,000 ล้านเป็น 2,500 3,400 4,700 กำไรก็โตขึ้นประมาณ 30% ต่อปีราคาหุ้นก็เพิ่มจาก500มาเป็น 1,000 แบบเนี้ยถ้าสมมติคิดที่สิ้นปีนี้เนี่ยเราควรจะคิดมูลค่าหุ้นได้ประมาณเท่าไหร่แบบนี้ครับเราลองไปดูกันเพราะนั้นเราจะรู้ว่ากำไรต่อหุ้นประมาณ 71.19 ใช่ไหมครับ 71 แล้วกำไรเขาโตขึ้นประมาณ 30% ต่อปีเพราะนั้นจริงๆแล้วถ้าถือในแง่นี้ที่เรียกว่าอะไรครับ positive สูงสุดมองโลกในแง่ดีสูงสุดเราซื้อหุ้นได้ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทต่อหุ้นด้วยซ้ำในขณะที่หุ้นตอนสิ้นปีอยู่ที่ประมาณ 1,068 บาทถูกไหมครับแต่ไม่หุ้นถึงต่ำเป็นไปได้อย่างหนึ่งก็คือคนมองว่าอะไรครับหุ้น 1,000 บาทมันแพงเหลือเกินถูกป่ะทั้งที่จริงไม่ได้เกี่ยวข้องเลยว่า 1,000 บาทคือแพงถ้ามูลค่าที่แท้จริงมันสูงกว่านั้นหุ้น3บาทอาจจะแพงก็ได้ถ้ามูลค่ามันคือ1บาทแบบนั้นแต่พอคนเห็นเนี้ยคนอดโอยหุ้นแบบนี้เยอะว่าโอ้ยหุ้นละตั้ง 1,000 แต่ความจริงไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ถามว่า 3,000 การซื้อที่ 3,000 บาทต่อหุ้นก็เป็นการซื้อที่เสี่ยงไหมเสี่ยงครับเสี่ยงถูกป่ะครับเพราะนี่เราก็มองโลกในแง่ดีสุดๆว่าธุรกิจจะต้องโต 30% ต่อปีเท่านั้นถึงจะไปได้ราคานี้ถ้าสมมุติเราคิดแบบ discount มาว่าธุรกิจโตประมาณ 15% ราคาหุ้นก็ยังได้ถึงประมาณ 1,100 ก็ยิ่ง9ปีคืนทุนก็ยิ่งเซฟแบบนี้ครับเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะคิดท่าไหน 1,068 บาทตอนนั้นก็ถือว่าเซฟอยู่ดีแบบนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่อะไรครับปัจจุบัน SCB ก็เลยมา tender offer SCB Life กลับไปเป็นของธนาคารแบบนี้ราคาหุ้นก็เลยอยู่นิ่งๆไม่ขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขามีราคา tender ออกมาที่ประมาณ 1,117 แล้วงบการเงินออกมาดีแค่ไหนหุ้นก็ขึ้นไม่ได้เพราะคนก็กลัวอยู่ว่าเดี๋ยวจะต้องขายคืนอะไรราคานี้หรือเปล่าไม่งั้นถ้าเขาไม่มี tender ปุ๊บราคาหุ้นก็จะต้องวิ่งตามจิตตะลายขึ้นไปเรียบร้อยแล้วแบบนี้ครับเพราะนั้น SCB เองเขาก็ตัดสินใจในแง่ของธุรกิจเหมือนกันว่าจะซื้อบริษัทลูกกลับเข้ามาเนี่ยเขาก็รู้ว่าราคาที่ซื้อก็ค่อนข้างถูกมากแล้วเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็จะเห็นว่าการคำนวณก็จะไม่ใช่เรื่องยากถูกไหมครับมันอยู่ที่ว่าส่วนที่ยากที่สุดก็คือการดูว่าเราจะใช้การเติบโตเท่าไหร่สมมุติฐานอะไรเป็นยังไงบางคนก็บอกว่าอะไรครับนี่ดู price line จะเห็นได้ชัดบางคนก็จะชอบถามว่าแล้วต้องใช้การเติบโตเท่าไหร่อันนี้เป็นเรื่องยากมากบางคนบอกใช้10ปีหรอหรือ5ปีหรอ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือผิดทั้งหมดเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนงบการเงินนะครับการดูตัวเลขหรือยึดค่าใดค่าหนึ่งแค่อย่างเดียวมันเป็นเรื่องที่ผิดมันต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างมากขึ้นด้วยเช่นในกรณี price line เนี่ยสมมุติเราบอกว่าจะใช้การเติบโตย้อนหลัง5 ปีมาช่วยคิดในการคำนวณในอนาคตเป็นไงครับ 57% เป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือเปล่า 51% ถูกต้องหรือเปล่า 30% ถูกต้องหรือเปล่าคำตอบคือ2อันนี้ผิดแน่ๆเพราะว่าอะไรครับเพราะเทรนด์ธุรกิจมันกำลังเติบโตลดลงถูกครับธุรกิจเคยขยายตัวมาก5 ปีที่แล้วเฉลี่ยแล้ว 57% ปัจจุบันเหลือ 30 และเทรนด์มันน่าจะน้อยลงเพราะธุรกิจเริ่มขยายไปในหลายประเทศมากแล้วอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าค่าที่คอนเซอร์เวทีฟที่สุดต้องใช้ค่า30หรือน้อยกว่าแล้วแต่เราดิสเคาท์ลงมาแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นมันจะใช้ฟิกซ์ตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้มันต้องประเมินให้ดีด้วยเท่านั้นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นแต่หลักความเข้าใจง่ายก็จะเป็นอย่างนี้ว่าดูการเติบโตและแนวโน้มการเติบโตด้วยในการคิดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เชื่อใจได้อย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดจิตตสกอร์จิตตไลน์เนี่ยมันจะเป็นการคิดที่คอนเซอร์เวทีฟที่สุดแล้วก่อนที่จะออกมาเพราะว่าหน้าที่แรกของจิตตะไม่ใช่เรื่องของกำไรแต่คือทำไงให้นักลงทุนขาดทุนให้น้อยที่สุดเพราะนั้นราคาจริงถ้า price line ถ้าให้หลายๆคนประเมินมูลค่าแม้แต่ตัวผมประเมินเองเนี่ยอาจจะได้สูงกว่าจิตตะไลน์ด้วยซ้ำแต่เวลาทำเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เพราะมันมีความเสี่ยงที่สูงสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับถ้าเป็นคนที่รู้ผมให้สูงก่อนถ้าผิดพลาดมายังขายได้แต่ถ้าคนไม่รู้แล้วใช้จิตตะแล้วมองว่าราคาให้แล้วจิตตะไลน์ยังสูงอยู่มันก็จะไม่ดีเพราะว่าการเติบโตในอนาคตมันต้องลดลงแน่นอนมันก็ต้องใช้ค่าที่อนุรักษ์นิยมหรือต่ำที่สุดที่จะใช้ได้เท่านั้นเองนะครับอย่างการเติบโต normal ของธุรกิจถ้ามัน30อยู่แล้วมันก็จะต้องลดลงเรื่อยๆไปประมาณ20-15เนี่ยเราก็จะรู้ว่าเกณฑ์ 15-20 ยังเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลในระยะ 5-10 ปีได้แล้วก็ไม่มีทางน้อยกว่า 10% แน่นอนในระยะยาวแบบนี้ครับมันก็จะรู้ว่าควรจะใช้ค่าไหนที่เหมาะสมเท่านั้นเองแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมอย่างคืออันนี้โชคดีที่มีเทคโนโลยีเพราะถ้าใช้คนคิดแม้แต่ผมคิดเองยังยากเพราะอย่าลืมว่าเวลางบการเงินออกทีละควอเตอร์เนี่ยค่าเลนส์ตัวเลขจะเปลี่ยนหมดว่าการเติบโตเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงในช่วงที่ผ่านมามันก็จะต้องคำนวณใหม่ทุกควอเตอร์ที่ออกเหมือนกันว่ามูลค่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงถูกไหมครับถ้าอยู่เหมือนจะเติบโตแบบนี้แล้วควอเตอร์หรือปีอีก2 ปีไป price line ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดตอนแรกที่ใช้คำนวณจิตตะไลน์อยู่เกิดมีคู่แข่งแล้ว price line เหลือโตแค่ 5-10% ปุ๊บตัวเลขที่ใช้ในการคำนวณก็ต้องเปลี่ยนทันทีใหม่เหมือนกันอย่างนี้ครับเท่านั้นเองจิตตะก็เลยมาช่วยตรงนั้นให้มันเร็วขึ้นนะครับตรงนี้โอเคไหมครับมีใครสงสัยเรื่องจิตตะไลน์ไหมครับไม่มีนะครับเชื่อกันหมดแล้วยอดเยี่ยมนะครับ ถัดมาก็คืออีกข้อหนึ่งอัปเดตจิตตสกอร์จิตตไลน์เมื่อไหร่สงสัยกันไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตอนปุ่ม follow ที่บอกครับถ้าเรา follow หุ้นไว้แล้วงบการเงินของบริษัทออกเมื่อไหร่ก็ตามหลังจากนั้นสักพักพอจิตตะได้รับงบการเงินมาก็จะคำนวณจิตตสกอร์จิตตไลน์ให้ใหม่แล้วก็จะส่ง notification มาบอกว่าหุ้นดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงครับมีทุกหุ้นเมื่อไหร่ที่อัปเดตกี่วันที่ผ่านมาก็จะบอกหมดถ้าเราอยากไปดูว่าอัปเดตวันไหน exactly ก็เอาเมาส์ไปชี้ที่จิตตสกอร์ได้เลยก็จะมีบอกว่าเพิ่งอัปเดต12 วันที่ผ่านมาเราก็จะรู้แล้วว่า12 วันที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราไปดูแฟกต์ชีทเราก็จะรู้ว่าเป็นงบของควอเตอร์2ที่ออกมาแล้วแบบนี้เท่านั้นเองก็จะง่ายครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของจิตตสกอร์จิตตไลน์นะครับทุกครั้งที่ได้รับงบการเงินใหม่จะอัปเดตให้ตลอดแล้วก็หุ้นทุกหุ้นปิดงบการเงินไม่ตรงกันเพราะนั้นมันจะไม่ได้ลงแบบ3 6 9 12เป๊ะๆบางหุ้นจะปิดเดือน8เดือน9อะไรเงี้ยปกติเวลาที่เราลงทุนเราจะต้องไปวุ่นวายเพื่อนั่งเมื่อไหร่จะปิดงบจะต้องรู้ด้วยแต่พอเป็นจิตตะแล้วก็ไม่ต้องเพราะสุดท้ายเมื่ออัปเดตก็จะส่งอีเมลมาบอกเองเราในฐานะผู้ถือหุ้นก็แทบไม่วุ่นวายเพราะว่าสุดท้ายนักลงทุนจริงๆก็จะไม่ได้ทำอะไรต่างจากที่เราใช้จิตตะเขาก็ต้องรองงบการเงินอัปเดตแล้วก็มานั่งคำนวณคุณภาพและมูลค่าใหม่ด้วยตัวเองตลอดการเท่านั้นเองแต่ของเราก็จะมีตัวที่คอยบอกให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องคำนวณเองนะครับถัดมาแล้วอัปเดตราคาหุ้นบ่อยแค่ไหนนะครับ
ก็คืออัปเดตทุกสิ้นวันเท่านั้นเองอย่างถ้าเราอยากรู้ว่าอัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่ ก็เอาเมาส์ไปชี้ที่ตัวราคานะครับ ก็จะมีราคา end of day อยู่ว่าวันไหนเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถาม 4 ข้อหลักๆ ที่คนน่าจะสงสัยกันแล้วมีคำถามอื่นอีกไหมครับ เกี่ยวกับหลักการลงทุนและฟีเจอร์จิตตะเบื้องต้น เดี๋ยวเราจะมีแบบฟีเจอร์แอดวานซ์ขึ้นมาอีกเป็นระลอกเลยนะครับ เมื่อกี้จิตไลน์รู้สึกว่าจะค่อนข้างเอาค่าที่เป็นเบสิกมากมาคิด ใช่ครับ เพราะจริงๆมันคือเบสิกครับ จิตตะ principle ก็ค่อนข้างเบสิกมากหรือสิ่งที่วอลเลนทำก็เบสิกสุดท้ายใช้พื้นฐานทางธุรกิจคำนวณเราจะเห็นว่าคนที่มั่งคั่งบนโลกหลายคนเกือบทุกคนก็จะไม่ได้มีใครแบบคิดแมทซับซ้อนในการที่จะสร้างเงินเลยถูกไหมครับเขาก็จะคิดแค่ว่าจะทำไงให้ยอดขายกำไรโตขึ้นถูกไหมครับแล้วมูลค่าที่จะไปเทคโอเวอร์อะไรเป็นเท่าไหร่คือใช้จิตตะอย่างหนึ่งก็คือจะไม่ต่างจากนักบัญชีเวลาเราสมมุติเรามีเงินมากเราจะไปเทคโอเวอร์บริษัทนี้เนี่ยเราก็ต้องไปจ้างคนมาทำ due diligence เพื่อดูว่าบริษัทดีแค่ไหนและควรซื้อในราคาเท่าไหร่ถูกไหมครับนั่นก็คือสิ่งที่นักลงทุนทำกันและจิตตะก็ทำแค่นั้นเองก็ใช้แค่ simple math ก็พอแล้วไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนครับนะครับยกตัวอย่างอันหนึ่งให้เห็นนะก่อนจะจบสไลด์นี้ก็คือเรื่องของบ้านปูถ้าเราไปดู historical จิตตะ score เห็นว่าค่อยๆลดลงหลายๆคนขาดทุนจากบ้านปูเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรครับยึดติดกับราคาแล้วพอเห็นราคาตกอยากสมัยก่อนแตกพามัน700ครับตกมาเหลือ500ก็รู้สึกถูกเคยอยู่700ก็คิดว่าราคาหุ้นจะขึ้นไปใหม่ก็ไปซื้อกันตอน500 400ไปเรื่อยๆจนปัจจุบันก็เหลือประมาณ300แล้วแตกพาก็เหลือประมาณ32แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่หุ้นตกไม่ได้หมายความว่าน่าซื้อหุ้นที่น่าซื้อคือหุ้นตกโดยที่พื้นฐานไม่เปลี่ยนแต่ถ้าหุ้นตกแล้วพื้นฐานเปลี่ยนก็คือจิตตะ score จิตตะรายแย่ลงอย่างเงี้ยก็ไม่ควรซื้อราคาถ่านหินมันลดลงนะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วเราใช้จิตตะเราก็จะเห็นว่าอย่างแรกสุดค่อยๆดูตามไทม์ไลน์อันนี้มีจิตตะทำแมชชีนนะครับจิตตะทำแมชชีนจะเห็นว่าจะเป็นการเปลี่ยนจิตตะ score กับราคาถูกแพงไปเรื่อยๆตามวันที่เราอยู่อันนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพได้ง่ายขึ้นสมมุติว่าเราอยากจะลงทุนบ้านปูใช่ไหมแล้ววันดีคืนดีหุ้นก็ร่วงลงมาต่ำกว่าราคา 22% จิตตะ score 5.5 ยังพอซื้อได้ถูกป่ะครับพอซื้อเสร็จแล้วเป็นไงครับหุ้นร่วงปรื๊ดเลยปรื๊ดปราดลงมาเยอะมากแล้วเราเป็นไงถ้าเราไม่มีหลักการที่ดีพอเราอาจจะแพนิคหรือตกใจไปด้วยแต่ถ้าเราเป็นนักลงทุนจริงๆก็คืออะไรครับรอให้งบการเงินออกแล้วตัดสินใจดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนปี2008คือซับไพรม์ที่อเมริกาเนี่ยมันกระทบพื้นฐานอะไรธุรกิจหรือเปล่าถ้ามันกระทบรายได้กำไรบริษัทจะลดลงเองแต่ถ้ามันไม่กระทบทุกอย่างบริษัทก็ยังเหมือนเดิมรายได้และกำไรน่าจะดีขึ้นถ้าอย่างนี้จะเห็นว่าอะไรครับเดี๋ยวเราลองงบการเงินออกปุ๊บจิตตะ score ก็เพิ่มจาก 5.5 เป็น 5.65 จิตตะรายก็ยังสูงขึ้นถูกไหมครับแต่เราอาจจะยังไม่ซื้อก็ได้ยังกลัวอยู่รอออกอีกงบหนึ่งถึงบอกว่าจริงๆสิ่งที่ดีที่สุดของจิตตะไม่ใช่แค่ score กับรายมันคือปุ่ม follow ด้วยเพราะทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองเราลองงบออกอีก1 quarter ก็ได้พองบออกปุ๊บ 5.65 เปลี่ยนเป็น 6.13 จิตตะรายก็สูงขึ้นแบบเนี้ยเราเริ่มมั่นใจได้แล้วว่าซับไพรม์ไม่ได้กระทบอะไรกับถ่านหินเลยถูกป่ะครับแล้วจิตตะรายก็ขึ้นอย่างเงี้ยเราซื้อถั่วเฉลี่ยขาขึ้นได้สบายเลย 6.13 เป็น 6.18 6.23 7.06 อย่างเงี้ยยิ่งงบการเงินออกเรารู้ว่าทรัพย์สินที่ถืออยู่มีคุณภาพที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ซื้อได้เรื่อยๆตืดจนสุดท้ายมาอยู่แถวนี้ครับมันก็จะเป็นอีกซีนาริโอหนึ่งแล้วเพราะนั้นอันนี้ลืมไปแล้วนะสมมุติว่าเราซื้อตั้งแต่แถวๆนู้นยังไงตอนนี้ก็กำไรอยู่แล้วตรงนี้เริ่มตกยังไงก็ขายกำไรแต่ถ้าเรามาอยู่ณจุดสิ้นปี2010ตรงนี้เป็นไงครับมันก็อาจจะดูเหมือนเป็นธุรกิจที่ดีในราคาที่ถูกไหม 6.86 และต่ำกว่ารายเยอะมากถึงบอกว่าทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิดเสมอไปเลยต้องคอยตามไปด้วยคอย tracking เพราะนั้นเวลาเราไปดูเนี่ยงบออกเป็น 7.03 เป็น 7.1 ราคาหุ้นก็ยังปกติอยู่ถูกครับแต่จิตตะรายเราจะเห็นว่าเริ่มลดลงแล้วถ้าไปงบออกอีกทีนึงจาก 7.1 เหลือ 4.9 แล้วเนี่ยมันชัดเจนว่าธุรกิจต้องมีอะไรผิดปกติแล้วอยู่ๆล่วงเกิน5ด้วยแล้วล่วงจากประมาณ7ลงมาเหลือ 4.9 นี่ล่วงเยอะนะครับปกติล่วงเกินสกอร์ล่วงเกิน1ก็ถือว่าต้องดูแล้วว่ามีอะไรผิดปกติมากนี่ล่วงประมาณเท่าไหร่ครับ2
เออเราก็อาจจะยังไม่ขายก็ได้ ยังไม่แพนิคให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ยังบีโลเนี่ย เพราะยังบีโลเยอะใช่แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งเดียวหรือเปล่า ถ้าเราไปอ่านงบแล้วเราไม่รู้ เราก็อาจจะรอดูอีก1 ควอเตอร์ก็ได้แต่ถ้าเราอ่านงบเรารู้ว่าเช่นราคาถ่านหินมันลดลงครึ่งนึงอย่างเงี้ยสมมติเราก็อาจจะขายออกมาก็ได้เพราะรู้แล้วว่าสาเหตุของการที่จิตตะสกอร์ตกคืออะไร แต่อย่างน้อยมันทำให้เราสามารถเข้ามาดูได้เร็วหรือเห็นความผิดปกติได้เร็วขึ้นมากว่าธุรกิจกำลังแย่ลงถูกป่ะครับแทนที่จะต้องไปนั่งไล่งบทั้งหมดใหม่เพื่อจะได้คำตอบเดียวกันว่าธุรกิจกำลังแย่ลงเราก็รออีกควอเตอร์หนึ่งปุ๊บเด้งขึ้นมา 6.49 เราก็คิดว่ามันอาจจะไม่มีอะไรแล้วจะเห็นว่าราคาหุ้นก็เด้งขึ้นด้วยถูกไหมครับแล้วก็รอต่อไปงบต่อไปออกมาปุ๊บเริ่ม 6.14 แล้วจิตตะลายจะเห็นว่าร่วงอย่างรุนแรงแล้วเห็นไหมครับ 6.14 3.9 3.4 2.85 2.6 2.35 อย่างเงี้ยคือจริงๆถ้าเราอ่านงบเป็นตั้งแต่แรกเราจะรู้ว่าอะไรครับไอ้หุ้นตกช่วงตั้งแต่ 2012 เป็นต้นมาไม่ควรซื้อบ้านปูเลยเพราะว่ายิ่งประกาศงบออกมามันเหมือนอะไรครับบริษัทยิ่งแย่มีคนกระซิบบอกเราอยู่แล้วถ้าเราถือหุ้นอยู่ก็เหมือนมีคนกระซิบบอกเราว่าอะไรครับขายเถอะขายเถอะนะครับถ้าเราไม่ขายก็จะเป็นความผิดใครไม่ได้เลยนอกจากเราเองถูกไหมครับเท่านั้นเองหรืออย่างปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าจิตตะลายเริ่มขึ้นจิตตะสกอร์ก็สูงขึ้นถูกป่ะครับเพราะนั้นบางคนอาจจะมองว่ามันอาจจะกลับมาเป็นเทอร์นาราวก็ได้วิธีทำก็ไม่ต่างกันถ้าเราลงทุนด้วยสมมติฐานแบบนั้นสุดท้ายปุ่ม follow ก็ช่วยอยู่ดีเพราะว่าอะไรครับถ้าเรา follow ไปแล้วเรางบการเงินออกมาจิตตะสกอร์สูงขึ้นจิตตะลายสูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบเนี้ยเราก็ยังซื้อหรือว่าถือขึ้นไปได้เรื่อยๆเพราะออกมาแล้วมันเทิร์นอราวจริงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่ามันจะเทิร์นอราวแล้วงบการเงินออกมาแล้วสกอร์ต่ำลงจิตตะลายต่ำลงก็ต้องขายทิ้งเพราะมันชัวร์แล้วว่าไม่เทิร์นอราวแบบนั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงปุ่ม follow ก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างภาพรวมทั้งหมดของจิตตะอีกอันนึงที่สำคัญก็คือตัว key stat ตัว key stat เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าหุ้นตัวนี้เทียบกับหุ้นค่าเฉลี่ยของหุ้นอื่นๆในเซกเตอร์กับอินดัสทรีกับคู่แข่งยังไงบ้างเช่นบ้านปูจิตตะสกอร์ 2.48 เนี่ยแต่ในถ่านหินทั้งหมดเนี่ยก็แย่พอกันเพราะฉะนั้นจะสรุปแล้วก็คืออะไรครับพยายามเลือกอินดัสทรีที่ดีก่อนก็อันนี้คือหุ้นที่อยู่ในอินดัสทรีที่ไม่ดีส่วนมากก็ไม่ดีเพราะว่ามันเป็นคอมโมดิตี้อยู่แล้วข้อเสียของคอมโมดิตี้ก็คืออะไรครับเราซื้อหุ้นแต่เราคาดการราคาหุ้นไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าอีก5 ปีข้างหน้าราคาถ่านหินจะขึ้นหรือลงถูกไหมครับหรือราคาน้ำมันเราซื้อหุ้นน้ำมันเนี่ยบริษัทเหมือนจะกำไรตลอดแต่เกิดปีที่เราอยากขายหุ้นราคาน้ำมันร่วงลงจาก$100หรือ$50ต่อบาร์เรลอย่างเงี้ยเราคุมอะไรไม่ได้เลยถูกไหมครับในขณะที่ธุรกิจที่มันดีมากจริงเหมือนพวกโรลลินหรืออะไรพวกนี้หรือ SCB Life สามารถคุมกำไรรายได้ในอนาคตได้ถูกไหมครับค่ากรมธรรม์ประกันชีวิตก็ขึ้นได้เรื่อยๆเหมือนกันตามเงินเฟ้อแบบนี้มันก็จะชัวร์ว่าอีก10 ปีข้างหน้าธุรกิจน่าจะกำไรมากกว่าปีนี้อยู่แล้วเท่านั้นเองถ้ามีคำถามเนี่ยอย่างอื่นใดหรือสงสัยอะไรเนี่ยเรามีจิตตะ Library นะครับสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ซึ่งก็จะเข้าไปที่ library.jitta.com ก็ได้หรือว่าจะเซิร์ชคำว่าจิตตะบนหน้าเว็บจิตตะธรรมดาก็จะขึ้นทุกอย่างมาให้เราดูซึ่งในที่นี้เนี่ยผมขอพาไปดูอันนึงซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือตัวนี้ครับจิตตะ Investment Strategy จะเป็นตัวที่บอกวิธีการลงทุนของจิตตะให้เข้าใจได้ง่ายๆ best practice นั่นเองว่าเลือกบริษัทที่จิตตะสกอร์มากกว่า7จิตตะสกอร์ในอดีตควรจะมากกว่า5ทุกๆปีอย่างเงี้ยก็จะเซฟที่สุดแล้วก็เลือกจิตตะลายที่อยู่ในช่วงขาขึ้นถูกไหมครับบริษัทที่มีแฟกเตอร์ดีเยี่ยมจิตตะทรายดีๆทั้งนั้นเลยก็เป็นธุรกิจที่ดีมากคีย์สแตทว่าเป็นยังไงเทียบกับคู่แข่งถ้าสนใจก็ไปอ่านแฟกชีตเพิ่มเติมได้ follow หุ้นไปจะได้อัปเดตผลประกอบการนะครับแล้วก็ซื้อหุ้นอย่างน้อย5 บริษัทถ้าเราไม่รู้อะไรเลยก็อย่างน้อยต้องเฉลี่ยประมาณ5 บริษัทเพราะว่าอะไรครับบางคนเคยเป็นใช่ไหมครับว่าบางทีซื้อหุ้นดีกำไรเพิ่มขึ้นเท่าตัวแต่ไม่ได้รวยขึ้นเลยเพราะใส่เงินไปกับปิดเดียวแต่ไอ้หุ้นที่ใส่เงินไปเยอะมักจะขาดทุนเยอะแบบเนี้ยต่อให้ซื้อเฉลี่ยแล้วเราจำนวนหุ้นที่กำไรมากกว่าขาดทุนเราก็ขาดทุนได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องเกี่ยวข้องกับการมี portfolio management ที่ดีด้วย
ว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่รู้อะไรเลยควรจะลงทุนอย่างน้อย5บริษัทละ 20% เท่ากันถูกไหมครับเพราะว่าถ้าบริษัทหนึ่งขาดทุนไปเลยเนี่ยอีก4บริษัทกำไรบริษัทละ 25% เราก็ยังเท่าทุนพอร์ตโดยรวมเท่าทุนทั้งปีจะไม่เครียดมากแต่ถ้าเราลงทุน3บริษัทละ 33%ถ้าหายไปเลยบริษัทหนึ่งอีก2บริษัทเราต้องทำกำไรจากหุ้นให้ได้ 50% ซึ่งมันเป็นงานที่ยากแล้วพอเราเริ่มขาดทุนปุ๊บคนจะเริ่มขาดเหตุผลแล้วพยายามจะเสี่ยงมากขึ้นเพื่อจะเอาเงินกลับมาแล้วมันจะยิ่งทำให้เงินหมดไปเร็วขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่างแรกสุดอย่าพยายามทำให้เราเกิดสภาวะจิตใจที่ผิดปกติพยายามบาลานซ์พอร์ตให้ไม่มีความเสี่ยงในการที่จะเสียหายหนักๆอาจจะขาดทุนแค่ 5-10% ยังไม่เครียดมากแบบนี้โดยรวมก็ยังโอเคนะครับเพราะนั้นบางคนถ้าอยากจะกระจายมากก็ประมาณ10บริษัทละ 10% ก็ได้แต่ถ้ากระจายแล้วก็อย่าผิดกฎนะครับก็คือถ้าเราจะกระจาย5บริษัทแล้วเจอแค่3บริษัทที่น่าลงทุนเนี่ยหมายความว่าเราก็ลงทุนได้ประมาณ 60%อีก40ต้องถือเป็นเงินสดรอจนกว่าจะมีโอกาสที่ดีค่อยซื้อหุ้นถ้าไม่มีก็อยู่เฉยๆเพราะถ้าไม่มีก็หมายความว่ามันน่าจะแพงกันไปเยอะและอีกสักพักอาจจะ crash เราก็ยังมีเงินสดที่จะใส่เพิ่มไปได้ตอนตลาดตกแบบเนี้ยเป็น principle ที่ดีนะครับแล้วก็ไม่ควรเลือกลงทุนในบริษัทที่ทำธุรกิจในอุตสาหกรรมเดียวกันเกิน2บริษัทเพราะมันมีความเสี่ยงที่อุตสาหกรรมจะผิดพลาดเป็นอะไรแบบ finance เกิดหวบขึ้นมาก็จะร่วงหมดก็ไม่ดีวันก็ diversify ให้ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายขายหุ้นของบริษัทเมื่อจิตตสกอร์และจิตตลายลดลงในทาง VI ก็จะบอกว่าอะไรขายหุ้นเมื่อพื้นฐานกิจการเปลี่ยนนะครับเท่านั้นเองแล้วก็ขายเมื่อราคาแพงเกินไปหรือมีโอกาสการลงทุนที่ดีกว่าเท่านั้นเองซึ่งสมัยก่อนเนี่ยข้อที่2เป็นเรื่องที่ยากมากว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโอกาสการลงทุนที่ดีกว่าอยู่ที่ไหนเพราะมันดูยากอย่างที่บอกถ้าเราจะดูเราต้อง110-31ไปเรื่อยๆแล้วเราจะเหนื่อยมากแล้วเราอย่างที่บอกต้องอัปเดตทุกหุ้นทุกไตรมาสก็เหนื่อยแล้วผมทำมา50หุ้นก็เหนื่อยแล้วแต่พอมีจิตตสกอร์ก็จะง่ายขึ้นถูกป่ะครับกับจิตตลายเพราะว่าอะไรครับถ้าเราขายหุ้นที่จิตตสกอร์7ไปเราก็ควรจะซื้อหุ้นที่จิตตสกอร์7หรือสูงกว่ามันก็เหมือนเราได้ทรัพย์สินที่ดีขึ้นอยู่แล้วแล้วก็ในราคาที่เทียบกับจิตตลายแล้วถูกกว่าของเดิมก็จะจบเช่นเราขายหุ้นที่จิตตสกอร์7ราคาสูงกว่าจิตตลาย 30% การที่ไปซื้อหุ้นจิตตสกอร์ 7.5 และราคาสูงกว่าจิตตลาย 5% ก็ไม่ได้ผิดเพราะถือว่าเงินไปอยู่ในทรัพย์สินที่ดีขึ้นในราคาที่ถูกลงแบบนี้เท่านั้นเองการตัดสินใจตรงนี้ก็จะง่ายขึ้นถ้าสมัยก่อนไม่มีตรงนี้ก็จะต้องนั่งดูและนั่งเทียบกันยาวมากแล้วก็จะเทียบกันได้ลำบากโดยเฉพาะหุ้นที่อยู่ในหลายอินดัสทรีแต่ถ้าจิตตะก็จะเทียบให้หมดแล้วเป็น number single เดียวก็คือจิตตสกอร์แล้วก็ number single เดียวคือจิตตลายก็จะง่ายขึ้นมากนะครับแต่เดี๋ยวจะมีวิธีในการดูด้วยว่าตัวไหนน่าลงทุนกว่าโดยที่ไม่ต้องมาเทียบเองเพราะบางทีมันก้ำกึ่งมันคิดยากครับว่าจิตตสกอร์7และต่ำกว่าจิตตลาย 5% กับจิตตสกอร์ 6.5 ต่ำกว่าจิตตลาย 35% อะไรมันน่าลงทุนกว่ากันแบบนี้ถูกไหมครับเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆดูถัดไปนะครับ